พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ท่ามกลางพี่น้องนะครับบอกกับพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ตามความปรารถนาชีวิตของคริสเตียนเราไม่ใช่นับถือพระเจ้าที่ตายนะครับเพราะว่าศาสนาคริสต์นะครับเป็นศาสนาที่ดำเนินชีวิตด้วยกับพระเจ้าที่ทรงประชนอยู่ในพี่น้องคริสเตียนบางคนก็ใช้ชีวิตเหมือนคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็อยู่ในความทุกข์อยู่ในความทรมานถ้าพวกเขารู้ว่าพระเยซูเตรียมอะไรกับพวกเขางั้นจริงๆแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบนี้ได้ 아멘. 성령께서 우리의 갈망을 따라 역사하십니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานตามความปรารถนาพี่น้องนะครับ 네, 여러분이 긴 시간 동안 또 힘든 과정을 거쳐서 오신 만큼 성령께서 여러분의 갈망에 응답하실 것을 믿습니다. เท่าที่พี่น้องแต่ละคนนะครับเอาความปรารถนาของตัวเองมาไข่ที่นี่พระเจ้าจะเติมเต็มมากกว่าที่พี่น้องปรารถนาไว้นะครับ 아멘. 아멘. 그리고 또 우리가 이렇게 함께 모일 때 성령께서 함께 하십니다. แล้วก็เมื่อเราอยู่ด้วยกันพระวิญญาณก็อยู่ท่ามกลางพวกเรา 네, 여러분이 며칠 동안 이곳에 머무르시면서 밤에 잘 때든지 말씀을 들을 때든지 찬양할 때든지 성령께서 역사하실 것을 기대하시고 또 기다리신다면 하나님께서 역사하실 것입니다. ถ้าเราพร้อมตัวไว้กับพระเจ้าในค่ายขังนี้นะครับแม้ว่าเราไปห้องพักหรือทานข้าวไปห้องน้ำหรือเรามานมัสการด้วยกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ท่ามกลางพี่น้องนะครับบอกกับพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ตามความปรารถนา 아멘. เอเมน 네, 예. 우리 여러분들 멀리서 오신 분들을 서로 격려하고 그렇게 또 그런 마음으로 우리 함께 박수를 치겠습니다. 서로에게. เราอยากให้พี่น้องแต่ละคนตบมือซึ่งกันและกันด้วยกันต้อนรับพี่น้องที่มาที่นี่นะครับ 네. 오늘 저는 그리스도인의 삶에 대해서 나누고자 합니다. วันนี้ดิฉันนะครับแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของคริสเตียน 네, 여러분들이 그리스도인 삶에 대해서 정확하게 알고 있지 않으면 여러분은 종교적으로 흘러가기가 쉽습니다. ถ้าพี่น้องที่อยู่ที่นี่ไม่เข้าใจชีวิตคริสเตียนที่แท้นั้นคงใช้ชีวิตเหมือนศาสนาแต่ละที่นะครับ 예, 다른 종교와 같이 우리는 죽은 신을 섬기는 것이 아닙니다. เราไม่ใช่นับถือพระเจ้าที่ตายนะครับ 예, 우리 열심으로 우리의 정성을 보여서 뭔가 받아내려고 죽은 신에게 다가가는 그런 종교와는 전혀 다릅니다. เราเป็นศาสนาที่แตกต่างกับศาสนาอื่นที่ไหว้พระเจ้าของเขานะครับ 예, 기독교는 살아계신 하나님과 동행하는 삶입니다. เพราะว่าศาสนาคริสต์นะครับเป็นศาสนาที่ดำเนินชีวิตด้วยกับพระเจ้าที่ทรงประชนอยู่ในพี่น้อง 예, 여러분이 거듭나는 순간에 새로운 생명으로 거듭나게 됐고요. ตั้งแต่เราหลับเชื่อเราได้ชีวิตใหม่ตั้งแต่ภายในเรา 예, 성령께서 여러분 안으로 들어오셨고 พระวิญญาณก็เข้ามาในชีวิตใหม่ที่อยู่ข้างในเรา 성령님이 여러분 안에서 역사하시면서 이제 그분과 함께 동행하는 삶을 사는 것입니다. ตั้งแต่หลับเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเราดำเนินชีวิตด้วยกับพระวิญญาณที่อยู่ข้างในตัวเอง 예, 이 안에 계신 성령께서 우리를 말씀과 성령의 감동으로 인도하십니다. พระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับบางครั้งโดนใจกับเราหรือเอาพระคำมานำเราไปด้วย 예, 그런 결과적으로 일어나는 것은 여러분 속사람의 변화입니다. งั้นหลังจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาหาเราแล้วสิ่งที่เราจะได้ประสบกันก็คือความเจริญของตัวเอง 예, 지속적으로 변화가 일어나게 되고요. ก็ถ้าเราใช้เวลากับพระวิญญาณเราโตขึ้นมากกว่าเดิม 그 가운데 주님을 점점 더 알아가게 되고 แล้วก็รู้จักพระเจ้ามากกว่าเดิม 그분의 성품을 더 닮아가게 됩니다. และเราเหมือนนิสัยพระเจ้ามากกว่าเดิม 예, 모든 상황들을 바라보는 것이 달라지게 되고요. แล้วก็เมื่อเรามองสถานการณ์เราก็มองไม่เหมือนเดิม 주님과 같은 관점으로 상황을 보게 됩니다. เราก็มองสถานการณ์เหมือนพระองค์มองสถานการณ์นี้ 예, 주님과 같은 관점으로 다른 영혼들을 바라볼 수 있습니다. เราก็เอามุมมองของพระองค์มามองคนอื่นด้วยต่างหาก 예, 하나님께서 정말 그 살아있는 생명들, 우리 인간들을 불쌍히 여기시는 그 마음을 함께 품게 되죠. เมื่อเรามองคนอื่นตามมุมมองของพระเจ้านะครับเราสงสารพวกเขา 예, เราอยากจะเรานะครับมีความรักต่อเขา 예, 예수님이 십자가에 죽으실 때 모든 인류에 대한 죄의 값을 치르셨습니다. เมื่อพระเยซูตายบนไม้กางเขนนะครับพระองค์เอาความบาปมนุษย์ทั้งสิ้น
ที่บนไม้กางเขน 그들이 죽어서 지옥에 가는 것은 이제 더 이상 그들의 죄 때문이 아니라 죄값은 이미 다 치러졌기 때문에 ถ้า 그 มี 예, ถ้ามีคนไปนรกนะครับ ตอนนี้ค่าบาปของมันมีคนจ่ายเรียบร้อยแล้ว 예, 그들이 지옥에 가는 것은 복음을 듣지 못했거나 들었어도 받아들이지 않았기 때문에 거듭나지 못했기 때문에 가는 것입니다. จึงมนุษย์คนหนึ่งคนใดที่ถ้าไปนรกนะครับงั้นแค่สองกรณีนี้ที่หนึ่งเขาไม่มีโอกาสที่ได้ยินข่าวประเสริฐเรื่องเราพระเยซูสองเขาฟังแล้วปฏิเสธ 예, 저도 예수님을 영접하고 그분과 동행하는 삶을 오랫동안 살아왔습니다. ดิฉันเองก็ใช้ชีวิตด้วยกับพระเยซูคริสต์มานาน 예, 그런 가운데 저도 많은 변화를 겪었습니다. แล้วก็เมื่อดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ดิฉันเองก็ได้ประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง 예, 사람들이 막 그 고군분투하면서 힘들게 살아가는 것을 보면 저는 참 안타깝습니다. เมื่อดิฉันนะครับเห็นมนุษย์แต่ละคนที่ใช้ชีวิตในความทุกข์นะครับดิฉันเองก็เสียใจและทุกข์ใจเหมือนกัน 예, 예수 믿는 사람들은 말할 것도 없고요. 또 예수 안 믿는 사람들도 그렇게 힘들게 살아가는 것을 보면 참 안타깝습니다. คริสเตียนบางคนก็ใช้ชีวิตเหมือนคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็อยู่ในความทุกข์อยู่ในความทรมาน 저들이 만약에 예수님께서 그들을 위해서 해놓으신 일을 알기만 한다면 저렇게 살 필요가 없는데라는 안타까움이 있습니다. แต่ผมก็ทรมานใจกับพวกเขาเพราะว่าถ้าพวกเขารู้ว่าพระเยซูเตรียมอะไรกับพวกเขางั้นจริงๆแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบนี้ได้ 예, 모든 영혼은 정말 살아있는 영혼은 동물이든 사람이든 살아있는 사람 존재들은 참 사는 게 힘들어 보입니다. แม้ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นหมาหรือสัตว์แต่ละตัวก็ตามถ้าเมื่อเรามองมนุษย์และสัตว์นะครับก็เขาใช้ชีวิตแบบดูเหมือนเขาใช้ชีวิตไม่ง่ายเท่าไหร่ 예, 뭐 태국에도 그렇겠지만 한국에서는 애완용 강아지나 고양이를 많이 키우죠. แม้ว่าประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะครับประเทศเกาหลีเลี้ยงสัตว์เยอะทั้งหมาทั้งแมวด้วย 정말 많은 사람들이 강아지를 키우다가 어떤 이유로 강아지를 버리게 됩니다. บางครั้งพวกเขาเอาหมาที่เข้าที่บ้านแต่ว่าไม่รู้สาเหตุบางครั้งก็เขาก็ทิ้งหมาของตัวเองด้วย 그럼 이제 그들이 길거리에서 살 수밖에 없게 되겠죠. งั้นหมาที่เลี้ยงที่บ้านเขาก็ต้องใช้ชีวิตในที่ทุรกันดารเอง 버림받은 상처를 가지고 살아가는 그런 영혼들이 너무 불쌍합니다. หมาหรือดวงวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้จากเจ้าของใช้ชีวิตคนเดียวในป่าน่าสงสารมาก 예, 모든 생명을 가진 그 존재들은 살기 위해서 분투합니다. เพราะฉะนั้นมีบางสิ่งที่มีชีวิตในโลกนี้นะครับเขาต้องต่อสู้ชีวิตในโลกนี้ 그 제가 그들을 볼 때 언제부턴가 주님의 마음과 같은 마음을 품게 됐습니다. ตั้งแต่วันไหนไม่รู้แต่ตั้งแต่วันหนึ่งนะครับผมมองพวกเขาเหมือนพระเยซูมองพวกเขา 예, 특별히 사람들이 그렇게 사는 것을 보면 너무 안타깝습니다. ยิ่งคนใช้ชีวิตในความทุกข์ผมก็ถูกใจเช่นกัน 예, 그들이 정말 예수님이 하신 일을 알기만 한다면 แค่เขารู้ว่าพระเยซูทำอะไรให้เขา 예, 바른 길을 선택할 것이고 งั้นเขาเลือกทางที่ถูกต้อง 예, 예수님이 그들을 위해서 한 일을 찾아 누릴 수 있을 것입니다. เขาก็ใช้ชีวิตตามสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้กับพวกเขาได้ 예수님이 성경에 보니까 무리를 바라보시면서 민망히 여기셨다라고 말합니다. พระคัมภีร์ก็เขียนไว้ว่า เมื่อพระเจ้ามองกลุ่มใหญ่ที่ติดตามพระเยซูคริสต์มาเพราะพระคัมภีร์เขียนว่าพระองค์สงสารพวกเขา 예, 그 마음을 조금은 이해할 수 있을 것 같습니다. ดิฉันก็เริ่มเข้าใจจิตใจนี้ 예, 민망하죠. ก็สงสาร 예, 불쌍합니다. สงสารมาก 예, 그런 심령으로 하나님께서 인간들을 바라보셨고 พระเจ้ามองมนุษย์แบบนี้มา 그래서 예수 그리스도를 보내주셨습니다. จึงประทานพระเยซูคริสต์ให้เรา 그래서 완벽한 길을 예비하셨습니다. เพราะฉะนั้นพระองค์เตรียมทางที่สมบูรณ์ให้มนุษย์ 예, 예수님을 영접하는 순간에 거듭났고 เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราก็ได้บังเกิดใหม่ 예, 하나님의 생명으로 거듭났기 때문에 우리 안으로 성령님이 오실 수 있었습니다. หลังจากเราได้บังเกิดใหม่แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถเข้าไปคนที่ได้บังเกิดใหม่ได้ 예, 우리가 거듭나지 않았다면 성령님 오실 수가 없죠. ถ้าเรายังไม่ได้บังเกิดใหม่พระวิญญาณไม่สามารถเข้ามาในชีวิตเขาได้ 왜냐하면 성령님은 거룩하신 분이기 때문입니다. เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็น
พระเจ้าที่บริสุทธิ์ 예, 죄인의 심령 안으로 와서 거하실 수가 없어요. เขาไม่สามารถเข้าไปที่มีความบาปได้ 그러나 우리가 거듭날 때 의로운 생명을 받았기 때문에 성령님이 오실 수 있었습니다. แต่เมื่อเราได้บังเกิดใหม่นะครับ เราได้ความชอบธรรมของพระองค์จึงพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเข้ามาในวิญญาณที่ได้รับการบริสุทธิ์ 네, 성령님이 우리 안으로 처음 들어오셔서 이제 작업을 시작하십니다. หลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตเราแล้วเริ่มทำงานแบบนี้ 예, 우리가 그 어려서 뭐 안 좋은 환경 때문에 가진 상처라든지 뭐 버림받은 상처라든지 아니면은 뭐 자기를 사랑하는 마음, 돈을 사랑하는 마음 이런 것들을 하나하나 청소하기 시작하십니다. เช่นบาปแพ้ในอดีตแม้ว่าจากคุณพ่อหรือแม้ว่าจากคุณแม่หรือคุณครูหรือเพื่อน พระองค์ก็ล้างบาปแพ้ให้เขา 예, 제가 사랑하는 건 데이브 로브슨 목사님은 몇 년 전에 하늘나라로 가셨는데요. อาจารย์คนหนึ่งที่ผมชอบมากชื่อว่าเดฟโรเบอร์สันนะครับเขาไม่กี่ปีที่แล้วเขาไปสวรรค์ 예, 그분은 이런 것을 이렇게 표현하셨습니다. เรื่องนี้นะครับอาจารย์คนนั้นนะครับอธิบายว่าอย่างนี้นะครับ 예, 미국에는 집이나 아니면 호텔이나 이런 데가 전부 다 카페트를 깔고 살죠. ที่อเมริกานะครับแม้ว่าที่บ้านหรือห้องประชุมก็ตามเขามีคาร์เพตในพื้น 예, 그래서 เหมือนอย่างนี้ 싸구려 นะครับ 모텔에 가게 되면 ถ้าเราไปห้องพักที่ราคาถูก 바퀴가 많이 있습니다. ที่นั่นมีแมลงสาบเยอะมาก 그래서 바퀴, 여러분 알다시피 바퀴는 꼼꼼할 때 나와서 활동을 하죠. แมลงสาบนะครับส่วนใหญ่เขาออกมาช่วงที่ห้องมืด 그다음 누군가가 방에 들어가서 불을 탁 켜면 มีใครเข้าห้องเปิดไฟนะครับ 바퀴들이 도망가느라고 바쁩니다. แล้วแมลงสาบก็ 네. ตาย 마치 그런 모습으로 성령님 우리 안에 처음으로 오셨을 때 우리 삶 가운데 교정할 것이 많이 보입니다. เพราะฉะนั้นตั้งแต่คนที่ได้บังเกิดใหม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเขาเริ่มสังเกตความบาปหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ข้างในตัวเอง 예, 그때부터 성령님께서는 우리를 말씀과 성령의 감동으로 교정해 가기 시작하십니다. ตั้งแต่วันนี้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้เสริมสร้างเราขึ้นตามพระวจนะและการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 진리가 아닌 것들, 우리가 가지고 있는 진리가 아닌 것들을 교정하시죠. มีอะไรที่ไม่ใช่เป็นความจริงในเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยแก้ 그리고 성령님과 교통하면서 점점 그분을 알아갈수록 ยิ่งเราสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณมากขึ้น 우리는 그분과 교제하면서 그분을 닮아갑니다. ยิ่งเราก็เหมือนพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรามากขึ้น 예, 결론적으로는 밖에서 보더라도 성품이 변화될 수밖에 없는 것이죠. แม้ว่ารูปร่างของเขาเหมือนเดิมก็ได้ แต่ภายในเขาเปลี่ยนเหมือนพระองค์ 예, 그러나 율법적으로 신앙생활을 하게 되면 그런 전진이 일어나지 않습니다. แต่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบธรรมบัญญัติเดิมนะครับ ก็ไม่มีการเปลี่ยนชีวิต 예, 한국에서는 예수 믿는 그 시어머니 권사님이 못되게 굴어서 며느리가 우리 어머니 때문에 예수 안 믿겠다 이런 얘기를 한다고 합니다. ยกตัวอย่างนะครับ ในที่เกาหลีนะครับ จะคริสเตียนที่อายุมากเกือบ70-80และส่วนใหญ่พวกเขานิสัยไม่ดี ใจดี แต่ว่าไม่ทำไม่ดีต่อลูกสะใภ้นะครับ 예, 그 사람이 그 권사님이라면 신앙생활 오래 했고 교회에서 많은 봉사를 하는 사람입니다. แล้วก็แม้ว่าเขาเป็นมัคคณายกในคริสตจักรก็ตาม 그럼에도 불구하고 성품이 변하지 않은 것이죠. ก็บุคลิกเขานิสัยเขาไม่มีการเปลี่ยน 예, 그 성품을 변화하지 않았기 때문에 가까이서 보는 며느리가 힘들어하고 그래서 예수 믿고 싶지 않다고 말하는 것입니다. เขาชีวิตแม้ว่าเขาเป็นคริสเตียน แต่เขาไม่มีการเปลี่ยนชีวิตตามพระวจนะและพระวิญญาณจึง 예, คนที่ไม่เชื่อพระเยซูคริสต์เขาก็ไม่อยากยุ่งกับคนนั้น 예, 제가 생각하기에 그분은 율법적으로 신앙생활을 해온 것이 분명합니다. ดิฉันคิดว่าคริสเตียนที่อายุมากคนนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบตามพันธสัญญาเดิมแน่นอน 예, 예수를 처음 믿을 때 우리가 문제가 많이 있을 수 있죠. เมื่อเรารับใช้พระเยซูคริสต์นะครับก็เราก็เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง 그러나 우리 안에 계신 성령님과 동행하면서 말씀으로 교정된다면 세월이 많이 지난 후에 옛날에 잘못된 성품을 계속 가지고 있을 수는 없습니다. แต่ว่าเมื่อเราใช้เวลาด้วยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างในเราอย่างถูกต้อง 예, และเราไม่สามารถเอาบุคลิกเดิมมาใช้ต่อไปไม่ได้ 예, 지금 우리가 어떤가가 그리스도의 편지가 되는 것입니다. เพราะว่าเราเป็นจดหมายของพระเยซูคริสต์ที่บนโลกนี้ 그래서 우리가 아름다운 삶을 살면 그리스도는 아름다운 편지를 읽혀지게 되는 것입니다. 세상 사람들에게. เพราะฉะนั้นยิ่งเราใช้ชีวิตแบบสวยงามงั้นเราได้เป็นจดหมายของพระคริสต์ที่สวยงาม
ตามสายตาของคนที่ไม่เชื่อพระเยซู 예, 그러나 제가 좀 전에 말씀드렸던 그런 권사님 같이 살아가고 있다면 그건 그리스도의 나쁜 편지가 될 수밖에 없죠. แต่ว่าถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนคริสเตียนมัคคณายกคนนั้นที่อายุมากนะครับงั้นเราก็จดหมายของพระคริสต์ที่ไม่สวยงาม 예, 그 사람을 ต่อคนที่ไม่เชื่อพระเยซู 예, 그 사람을 자세히 아는 사람은 예수를 믿고 싶어하지 않을 것입니다. คนที่รู้จักเขาเนี่ยเขาก็ไม่อยากเชื่อพระเยซู 예, 그리스도인의 삶은 말씀과 성령으로 변화하는 삶입니다. เพราะฉะนั้นชีวิตของคริสเตียนนะครับชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่ตามพระวจนะและพระวิญญาณ 예, 여러분이 성장하고 있다면 ถ้าคุณกำลังเติบโตอยู่ 예, นะครับ 작년이 다르고 올해가 달라야 합니다. ปีนี้กับปีที่แล้วนะครับต้องให้แตกต่างกัน 예, 5년 전을 되돌아볼 때 정말 여러분은 많이 전진했어야 합니다. ถ้าคุณคิดถึงเรื่อง5 ปีที่แล้ว คุณมีการพัฒนาขึ้นไหมครับงั้นถูกต้องครับ 그래서 종종 성장하는 그리스도인은 젊은 시절로 돌아가고 싶어 하지 않습니다. คริสเตียนที่เติบโตมานะครับเขาไม่อยากกลับไปอดีตเลย 왜냐하면 많은 것으로 교정이 됐고 이제 정말 즐거운 삶을 살고 있기 때문이죠. เพราะว่าเราปรับตัวหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเราได้บุคลิกแบบนี้นะครับจึงเขาไม่อยากกลับไปอดีต 예, 하나님께서 인류가 죄인들이 되었을 때 그걸 참 민망히 여기셔서 예수 그리스도를 보내셨습니다. เมื่อมนุษย์ยังเป็นคนบาปพระองค์ก็สงสารเราทรงประทานพระเยซูคริสต์ที่นี่ 예, 예수가 바로 하나님의 해결책이셨습니다. พระเยซูคริสต์เป็นคำตอบของพระเจ้าสำหรับมนุษย์ 예, 여러분은 알다시피 하나님은 완전하신 분이죠. พระเจ้าเป็นคนสมบูรณ์แบบ 예, 그분의 해결책은 완벽합니다. เพราะฉะนั้นคำตอบของพระเจ้าก็สมบูรณ์แบบ 다른 말로 구원 패키지는 바로 이 모든 인류에게 완벽한 선물이라는 것입니다. ของขวัญแห่งความรอดนะครับนี่เป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบสำหรับมนุษย์ทุกคน 이제 우리는 다 그 선물들을 받았습니다. เรานะครับได้รับของขวัญจากพระเจ้า 이제 그 선물을 가지고 우리가 무엇을 할 것인지 어떻게 살아가야 될 것인지는 우리 각자에게 달려 있는 것이죠. งั้นเราเอาของขวัญของพระคริสต์มาใช้ยังไงในชีวิตตัวเองนี่เป็นสิทธิ์ของคุณ 그래서 오늘은 우리가 그리스도인의 삶에 대해서 나누도록 하겠습니다. เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับดิฉันจะแบ่งปันเรื่องชีวิตคริสเตียนนะ 자, ครับ 한번 따라해 보겠습니다. พูดตามนะครับ 그리스도인의 삶은 ชีวิตคริสเตียน 말씀과 성령으로 변화하는 삶입니다. ได้รับการเปลี่ยนจากพระคำและพระวิญญาณ 예, 우리는 지속적으로 변화합니다. เราต้องได้รับการเปลี่ยนเรื่อยๆไป 예, 근데 그 수단이 바로 하나님의 말씀과 성령으로 변한다는 것이죠. แต่จุดเริ่มต้นการเปลี่ยนชีวิตของตนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระคำครับ 예, 우리가 받은 구원에 대해서 잠시 나누도록 하겠습니다. เราอยากจะแบ่งปันเรื่องการผืนพระชนของพระคริสต์ 예, ก่อนนะครับ 예수님은 목적을 가지고 이 세상에 오셨습니다. พระเยซูมีเป้าหมายชัดเจนที่มาที่บนโลก 예, นี้ 이 นะครับ 세상에 온 사람 중에 하나님의 계획을 따라 오지 않은 사람은 한 명도 없습니다. มนุษย์ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับไม่มีคนที่เกิดมาโดยไม่มีในเป้าหมายของพระเจ้านะครับ 예, 에베소 2장 10절 우리 같이 읽어볼까요? เราจะอ่านเอเบซัสบทที่2ข้อที่10ด้วยกันไหมครับเอเบซัสบทที่2 뒤에 อ๋อเนี่ย เนี่ย เอเบซัสบทที่2ข้อที่10นะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับโอเค1 2 3ของพระเจ้าที่พระองค์สร้างพันมาทางพระเยซูคริสต์เพื่อให้เราทำสิ่งดีๆที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วให้เราทำ 네, 아멘. 우리 한 사람 한 사람은 하나님의 작품입니다. พี่น้องที่อยู่ที่นี่ทุกคนนะครับเป็นฝีประหัตถ์ของพระเจ้า 네, 그분은 대단하신 분이죠. พระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ 그러니까 그분의 작품은 대단합니다. และฝีประหัตถ์ของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่มาก 정말 모두 다르지만 아주 독특하게 대단합니다. พี่น้องแต่ละคนก็แตกต่างกันแต่ยิ่งใหญ่กันเช่นกัน 하나님께서 목적을 갖고 우리를 창조하셨습니다. พระเจ้าสร้างคุณตามเป้าหมายของพระองค์ 그리고 그 길은 예전에 예정되었습니다. และทางที่พระเจ้าจัดไว้ในชีวิตของคุณนะครับ พระองค์จัดไว้ก่อนปฐมกาล 예, 우리는 그 길에 걷게 되어 있습니다. เรานะครับมีลิขิตที่เดินในเป้าหมายนั้น 그러나 하나님께서 우리를 억지로 그 길로 걷게 할 수는 없습니다. แต่พระเจ้าไม่บังคับให้เราเดินทางนั้นเอง 예, 우리가 선택해야만 하는 것이죠. เมื่อเราเห็นด้วยกับสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้ เราก็สามารถไปทางนั้นได้ 예, เลย 그분은 우리를 부르시고 우리는 화답하여 순종합니다. ไม่ความว่าพระเจ้าเป็นเรียกพี่น้องแต่ละคน แต่ว่าเราเป็นคนที่ตอบสนองกับพระเจ้า
많은 사람들은 나는 왜 태어났을까? 혹은 나는 왜 사는 것일까? 의문하면서 인생을 살아갑니다. หลายคนสงสัยว่าเราเกิดมาที่บนโลกนี้ทำไม ใช้ชีวิตที่บนโลกนี้ทำไม เขาสงสัยกัน 예, 만약에 우리가 내가 왜 태어났는지 또 왜 사는지 목적을 안다면 우리가 이 땅을 삶을 다 끝내고 나는 순간에 전혀 후회할 일이 없을 것입니다. ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม และเราต้องทำอะไร ถ้าเรารู้เป้าหมายผู้สร้างในชีวิตของตัวเองนะครับงั้นการก้าวเดินในชีวิตของเรานะครับไม่มีการสับสน 예, 그래서 우리는 나는 왜 태어났는가? 그리고 나는 왜 사는가에 대한 해답을 분명히 가지고 있어야겠습니다. เพราะฉะนั้นเราควรจะมีคำตอบว่าเราเกิดมาทำไม และเราต้องทำอะไรต่อ 예, 예수님은 자신이 오신 목적을 정확하게 알았습니다. เพราะว่าพระเยซูคริสต์รู้จักเป้าหมายชีวิตของตัวเอง 예, 요한복음 10장 10절에서 말씀하셨죠? ยอห์นบทที่10ข้อที่10ก็เขียนว่า 예, 내가 온 것은 양으로 영생을 얻을 때 풍성히 얻게 하려는 것이라. เรามาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับชีวิต และจะได้รับครบบริบูรณ์ 예수님은 우리에게 영생을 주러 오셨다고 말하고 있습니다. พระคัมภีร์เขียนชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์มาเพื่อให้เราได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ 예, 요한복음 3장 16절 말씀 잘 알죠? เรารู้จักยอห์นบทที่3ข้อที่ 예, 16 우리 ใช่ไหม 한번 ครับ 외워볼까요? เราจะท่องจำได้ไหมครับ 하나님이 세상을 이처럼 พระ 사랑하사. เจ้าทรงรักโลกจนประทานพระเยซูคริสต์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาให้ 예, 하나님 โอเค1 2 3พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ 예, 하나님이 세상을 사랑하셨기 때문에 예수님을 보내주셨습니다. พระองค์รักโลกจึงประทานพระเยซูคริสต์ 그래서 예수님이 가지고 오신 영생으로 말미암아 아무도 멸망하지 않고 영생하는 삶을 살 수 있도록 오신 것입니다. เพื่อไม่มีใครที่พินาศจึงพระองค์เอาชีวิตนิรันดร์มาให้เรา 예, 예수님은 말씀하셨습니다. 내가 온 것은 양으로 영생을 받고 그 대단한 삶, 더 좋은 삶을 살게 하려고 왔다라고 말씀하셨습니다. พระเยซูคริสต์บอกว่าเรามาเพื่อทุกท่านได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับ 요한복음 3장 16절에서는 ยอห์นบทที่3ข้อที่16 예, 이 세상 사람들은 전부 다 멸망하고 가고 있다고 지금 전제하는 것이죠. ก็เขาก็แนะนำว่างั้นคนที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยกำลังไปทางพินาศอยู่ 그래서 멸망한 길에서 떠나서 영생을 살 수 있도록 พระองค์อยากให้เราออกจากทางแห่งพินาศ 예수님이 오셨다고 말씀합니다. แต่พระองค์ไม่อยากให้เราไปทางนั้นจึงพระองค์เสด็จมา 예, 모세도 이 땅에 온 목적을 우리가 잘 압니다. โมเสสก็รู้จักเป้าหมายของพระเจ้า 모세가 한 일은 이스라엘을 애굽의 종살이에서 인도하여 나서 가나안 땅으로 데려가는 것이었습니다. เป้าหมายชีวิตโมเสสนะครับเขานำชุมชนอิสราเอลอพยพจากประเทศอียิปต์เพื่อเข้าไปแผ่นดินพระสัญญา 예, 하나님께서 모세를 부르실 때 그 사명을 정확하게 주셨습니다. เมื่อพระเจ้าเรียกโมเสสพระเจ้าให้โมเสสรู้ว่าโมเสสต้องทำอะไร 이렇게 모든 사람은 이 땅에 보내신 목적이 있습니다. เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่บนโลกนี้นะครับพระเจ้าเรียกตามเป้าหมายของพระองค์ 예, 아브라함도 마찬가지죠. อับราฮัมก็เช่นกัน 창세기 12장에 보니까 ถ้าเราอ่านปฐมกาลบทที่ 너는 복이 될 것이다. ท่านเป็นแหล่งพระพรของพระเจ้า 내 안에서 모든 땅의 족속들이 축복을 받을 것이다. 라고 ชน 말했습니다. ชาติแต่ละคนได้รับพระพรพันทางเชื้อสายของคุณ 예, 아브라함은 복의 근원이 되기 위해서 왔습니다. อับราฮัมนะครับมาบนโลกนี้เพื่อแหล่งพระพรของพระ 예, เจ้า 우리가 아브라함, 믿음의 조상인 아브라함 안에서 우리가 하나님의 축복을 받게 됐습니다. เราเองก็เหมือนกันพี่น้องคริสเตียนได้รับพระพรของพระเจ้าพันทางสายพันธุ์ของอับราฮัม 예, 또 성경에 보니까 우리 침례요한 여러분 잘 아시죠? ในพระคัมภีร์มีอีกคนหนึ่งชื่อว่ายอห์นผู้ให้รับบัพติศมา 침례요한은 예수님보다 6개월 먼저 태어나서 사촌지간이죠, 둘이. ยอห์นนะครับเขาเป็นญาติของพระเยซูคริสต์เขาเป็นพี่พระเยซูประมาณ6 เดือน 예수님이 오실 거라고 광야에서 계속 소리를 지르다가 죽었습니다. แต่สำหรับชีวิตยอห์นนะครับส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ทุรกันดารและรอพระเยซูเดินมาหาเขาและเสียชีวิต 성경은 그의 삶을 주의 길을 곱게 하고 곱게 하려고 광야에서 외치는 소리였다라고 말합니다. พระคัมภีร์แนะนำยอห์นว่าเขาเป็นเสียงที่ทุรกันดารเพื่อให้
ทางของพระเยซูรับเลื่อน 예, 우리가 다윗이나 이삭이나 모든 그 구약의 인물들을 보면 하나님이 이 땅에 왜 보내셨었는지 그 시대에 필요를 따라 어떤 것을 맡기셨는지 우리가 잘 볼 수 있습니다. และเช่นดาวิดอิสากแต่ละสมัยนะครับพระเจ้าสร้างพวกเขานะครับตามเป้าหมายของพระเจ้านะครับ 예, 우리가 신약에 오게 되면 바울의 인생이 있습니다. สำหรับพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่นะครับเราก็รู้จักชื่อคนหนึ่งชื่อว่าเปาโล 예, 바울이 이 땅에 살았던 목적이 아마도 우리가 이 땅에 살고 있는 목적과 아주 같을 것입니다. แต่ดิฉันก็เชื่อว่าเป้าหมายชีวิตเปาโลนะครับจะเหมือนกับเป้าหมายชีวิตคริสเตียน 예, 사도행전 26장 6절을 보겠습니다. 16절 보겠습니다. กิจการบทที่26 우리 ข้อ 같이 ที่ 읽겠습니다. 16ด้วยกันนะครับกิจการนะครับบทที่26ข้อที่16นะครับบทที่26ข้อที่16นะครับ1 2 3แต่จงลุกขึ้นยืนเถิดเพราะว่าเรามาปรากฏแก่เจ้าเพื่อจะตั้งเจ้าให้เป็นผู้รับใช้และเป็นสักขีพยานของเหตุการณ์ที่เจ้าได้เห็นเราและของสิ่งที่เราจะสำแดงแก่เจ้าเอเมน 예, 하나님께서 사도 바울에게 말했습니다. 내가 이 목적을 위하여 내게 나타났다. พระเจ้าบอกกับเปาโลว่าผมนะครับสำแดงตัวเองให้คุณเพื่อเป้าหมายนี้ 그리고 네가 본 것과 그리고 내가 너에게 앞으로 나타날 것들에 대해서 너를 일꾼과 증인으로 삼고자 한다고 그랬습니다. แล้วก็เขียนต่อไปว่าพระองค์จะแต่งตั้งให้เขาเป็นสักขีพยานที่ประกาศเรื่องนี้นะครับ 예, 네가 본 것과 สิ่งที่เปาโลเห็นมา 내가 너한테 나타난 일에 대해서 สิ่งที่พระเจ้าสำแดงตัวเองให้ 너를 เปาโล 일꾼과 증인으로 삼고자 한다. เพื่อเขาประกาศเรื่องนี้นะครับ พระเจ้าสร้างเปาโลเป็นสักขีพยานนะครับ 네, 18절입니다. ข้อที่18 같이 ไป 읽겠습니다. เปิดตาของพวกเขา เพื่อให้พวกเขาหันจากความมืดมาหาความสว่าง จากอำนาจของซาตานมาหาพระเจ้า เพื่อให้พวกเขาได้รับการอภัยบาป และมีส่วนอยู่ท่ามกลางคนที่ได้รับการชำระให้เป็นธรรมิกชน โดยความเชื่อในตัวเราเอเมน 예, 그래서 일꾼과 증인으로 삼는데 네. 일꾼과 증인으로 삼으셔서 พระเจ้าแต่งตั้งเขานะครับเป็นสักขีพยานและผู้รับใช้ 세상 믿지 않는 자들에게 보내셔서 네. 믿지 않는 자들에게 보내셔서 เพื่อคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจะได้รับความรอด 그들의 눈을 뜨게 하고 เปาโลเป็นหน้าที่ที่เปิดตาให้สว่างขึ้น 그 흑암에서 빛으로 แล้วก็ให้สร้างความแสงสว่างในความมืด 사단의 권세에서 하나님께로 돌아서게 하고 และให้พวกเขาที่อยู่ในความมืดเนี่ยให้ย้ายถึงอาณาจักรของพระเจ้า 예, 그들이 죄 사함을 받음으로 말미암아 เพื่อพวกเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์นะครับ 예, 그리스도인의 유업을 받게 하기 위해서라고 말했습니다. ก็พระเจ้าก็เรียกเขาเพื่อพวกคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าให้ใช้มรดกของพระเจ้านะ 예, ครับ 사도 바울은 그가 경험하고 본 것을 다른 사람에게 전함으로 말미암아 หน้าที่เปาโลก็คือสิ่งที่เขาประสบกันมาเห็นมาต้องประกาศให้คนอื่น 예, 그들을 구원해서 เพื่อพวกเขาได้รับความรอด 하나님의 유업으로 사는 자로 만드는 것이 그 부르심이었습니다. เพื่อให้พวกเขานะครับใช้ชีวิตเหมือนคนที่ใช้ชีวิตคนที่ใช้มรดกของพระเจ้าให้เป็นในชีวิต 예, 이런 부르심을 우리 모두는 갖고 있습니다. ก็อย่างน้อยก็สำหรับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ การทรงเรียกนี้นะครับจะร่วมกันอยู่ 예, 하나님께서 우리에게 어떻게 나타나셨든지 พระเจ้าสำแดงให้คุณยังไงครับ 여러분이 하나님의 은혜를 어떻게 받았든지 คุณรับพระคุณของพระเจ้ายังไงครับ 어떤 경험이 있든지 คุณประสบการณ์เรื่องอะไรครับ 어떤 계시가 있든지 คุณมีความประจักษ์แจ้งอะไรบ้างครับ 그것은 여러분을 일꾼과 증인으로 삼고자 하는 하나님의 계획입니다. พระเจ้าให้ตัวเองสำแดงให้คุณนะครับ เพื่อให้คุณเป็นสักขีพยานของพระเจ้า 예, 이런 목적이 없는 삶은 낭비하는 삶입니다. ถ้าชีวิตเราไม่มีเป้าหมายนะครับ จริงๆแล้วชีวิตคนนั้นนะครับฟื้นฟูนะครับ 예, 이런 진리를 모르는 사람들은 คนที่ไม่รู้จักความจริง 예, 마치 동물이 목적 없이 살다 가는 것 같이
이 인간의 생명을 그렇게 생각합니다. ไม่แตกต่างกับสัตว์ตัวหนึ่งที่เกิดมาแล้วกินข้าวและตาย 예, 그렇게 산다면은 인생을 낭비하는 것이죠. ถ้าใช้ชีวิตแบบนี้นะครับจะว่างเปล่า 우리는 이 땅에 있는 목적을 분명히 알고 또 거기에 방향을 맞춰 살아야겠습니다. เราควรจะรู้จักเป้าหมายชีวิตของตัวเอง 그리고 우리가 그 목적대로 살아가면서 다른 사람의 삶도 그들의 목적을 찾을 수 있도록 도와주는 것입니다. และเมื่อเราดำเนินชีวิตในเป้าหมายที่พระเจ้าสร้างมา และช่วยให้คนหนึ่งก็ได้เจอเป้าหมายของพระเจ้าในเขา 예, 인간은 거듭나는 순간에 그 목적이 아주 분명해집니다. ตั้งแต่เราได้บังเกิดใหม่ เป้าหมายชีวิตคริสเตียนชัดเจน 예, 거듭나기 전까지는 자기 목적을 위해서 살아왔겠죠. ก่อนที่เรายังไม่ได้บังเกิดใหม่ เราใช้ชีวิตตามความชอบของตัวเอง 그러나 우리가 거듭나는 순간 แต่ตั้งแต่เราได้บังเกิดให 이 ม่ 시대에 나를 이런 모습으로 만드시는 하나님의 목적이 있다는 것을 발견하게 됩니다. เราก็ได้พบว่ามีแผนการของพระเจ้าที่ตั้งชีวิตเราไว้ในสมัยนี้ 우리가 말씀을 통해서 우리 인생의 경로를 우리가 개발하고 또 최고의 잠재력을 나타내야 합니다. แล้วก็เราควรจะเอาพระคำของพระเจ้ามาจัดชีวิตของตัวเองเพื่อเราสำเร็จการทรงเรียกของพระเจ้า 예, 어떤 그리스도인들은 천국을 기다리며 살아갑니다. คริสเตียนบางคนนะครับเขาก็รอแต่แผ่นดินสวรรค์ 그러나 천국은 우리의 목적지가 아닙니다. แต่แผ่นดินสวรรค์นะครับไม่ใช่จุดหมายของเรา 예, 우리의 그 천국 같은 삶은 이미 시작되었고, ว่าชีวิตแผ่นดินสวรรค์เราเริ่มต้นแล้ว 예, 이 땅에서 천국의 삶을 훈련해 가다가 다음 단계인 천국으로 돌아가는 것입니다. เรานะครับฝึกอบรมบางอย่างแล้ว เราก็จะเข้าไปอีกระดับหนึ่ง 예, 이 땅에 살아있는 삶에 대한 책임이 있습니다. เราพี่น้องแต่ละคนนะครับมีความรับผิดชอบสำหรับชีวิตของต 예, น 그 책임은 무거운 책임이 아닙니다. แต่ว่าความรับผิดชอบนั้นนะครับไม่หนัก 하나님이 예비하신 좋은 삶을 살면서 เราก็แค่ใช้ชีวิตตาม 다른 ชีวิตที่ยอ 사람들을 ดเยี่ยมของพระองค์ 다른 사람들을 그 길로 인도하는 것입니다. และนำให้พี่น้องแต่ละคนที่อยู่รอบข้างก็เข้ามาในทางนี้ 예수님께서 오셨습니다. พระเยซูเสด็จมา 예수님이 죽으셨습니다. พระเยซูตาย 예, 예수님이 부활하셨고 พระเยซูฟื้นจากความตายด้วย 하늘로 오르셔서 하나님 우편에 앉으셨습니다. และตอนนี้ไปสวรรค์และนั่งเบื้องขวาของพระเจ้าอยู่ 그리고 그 모든 권세를 우리와 공동으로 소유하십니다. และอำนาจที่พระเยซูคริสต์ถือไว้อยู่ในที่นั่น เย่ พระองค์ก็แบ่งให้เราด้วย 예수님이 이런 일을 하셨다는 것은 พระเยซูทำไมบอกว่าอย่างนั้น 예수님이 이미 그 일을 끝내셨고 เพราะว่าพระเยซูสำเร็จ 그리고 모든 것을 고치셨다는 것이죠. สำเร็จและแก้หมดแล้วนะครับ 그러면 이제 우리는 그거에 혜택을 입은 자들입니다. เพื่อพี่น้องคริสเตียนใช้มรดกที่พระเยซูสำเร็จไว้ได้นะครับ 그래서 그분이 말씀하시는 그리스도 안에서 내가 누구인지에 대한 지혜를 따라 우리는 살아가는 것입니다. เราควรจะรู้เลยว่าเรามีอะไรบ้างในพระเยซูคริสต์ 우리는 이미 그분이 이루어 놓으신 말씀의 빛 가운데 살아갑니다. เราดำเนินชีวิตในพระวจนะของพระเจ้าที่พระเยซูสำเร็จให้เรา 우리는 มา 그분이 하신 일을 누립니다. เราเชื่อสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำมา 로마서 5장 17절은 โรมบทที่5ข้อที่17 한 사람 예수 그리스도를 통하여 생명 안에서 왕노릇 할 것이라고 말했습니다. โดยคนเดียวนั้นนะครับ เราสามารถครอบครองในชีวิตของตัวเองตาม 이것이 바로 예수님이 하신 일의 결과죠. ตามพระเยซูคริสต์นะครับ 예, 그래서 우리는 모두 목적 있는 삶을 가지고 왔습니다. เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เรามีเป้าหมายชีวิตครับ 이것은 복음의 내용입니다. นี่เป็นเรื่องเราวของข่าวประเสริฐ 네, 예수님은 우리에게 능력의 삶을 가지고 오셨습니다. พระเยซูเอาชีวิตที่มีอำนาจมาให้เรา 네, 사도행전 1장 8절이죠. กิจกรรมบทที่2ข้อที่8 예, 성령이 임하시면 너희가 능력을 받고 บทที่1ข้อที่8นะครับเมื่อพระวิญญาณแสดงมาแต่ละคนก็ได้รับการฤทธานุภาพ 예루살렘과 유대와 온 땅끝까지 이르러 내 증인이 될 것이다. และได้เป็นสักขีพยานไปถึงกรุงเยรูซาเล็มซามารียา 예, ยูดาห์ทั่วยูดาห์ 증인으로 살아가려면 증거가 있어야 합니다. ถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตเป็นสักขีพยานเราก็ 증거가 มี 있을 수 หลักฐาน 증거가 있을 수 있도록 하나님께서 우리에게 성령을 주신 것입니다. เพื่อเรามีหลักฐานนะครับพระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณให้แก่พี่น้องคริสเตียน 예, 이 능력, 성령이 임하시면 너희가 능력을 받고 할 때 능력은 두나미스란 단어로 되어 있습니다. ฤทธานุภาพเมื่อเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราได้ฤทธานุภาพอันนี้ภาษากรีกใช้คำว่าดูนามิต
예, 성령을 받았다는 것은 능력을 받은 것입니다. ถ้าเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ความว่าเราได้รับฤทธานุภาพ 예, 변화를 일으킬 수 있는 능력, ดูนามิสของมันก็คืออำนาจที่เราเปลี่ยนตัวเองได้ 예, 탁월할 수 있는 능력, นี่เป็นอำนาจที่เราเลือกทางที่ยอดเยี่ยมได้ 자신의 한계를 넘어서는 능력, นี่เป็นพลังที่เราใช้ชีวิตเกินกว่าความสามารถเราได้ 예, 타인의 다른 사람의 한계를 벗어나게 도울 수 있는 능력, นี่เป็นพลังงานที่สามารถให้คนอื่นใช้ชีวิตเกินกว่าความสามารถของตัวเอ 예, ง 그런 성령이 우리 안에 있는데 같이 변할 수밖에 없겠죠. ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เอาพลังมาเนี่ยอยู่กับเรา แต่เราไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้ยังไง 데이브 로버스 목사님이 말씀하신 것 같이 이제 우리 안에 있는 좋지 않은 것들을 하나하나 없애는 시기입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ความว่าเราถึงเวลาที่ปรับชีวิตของตัวเอง 예, 마치 바퀴를 한 마리 한 마리 잡아 죽이는 것과 같습니다. เหมือนเราฆ่าแมลงสาบที่อยู่ในบ้านตัวหนึ่งตัวมันใดนะครับ 예, 과거에 있는 상처들도 있고요. บางครั้งเรื่องอดีต 예, 견고한 지인도 있죠. บางครั้งมีป้อมประกันแง่ลบ 뭐 혈기 같은 것도 있고 บางครั้งเรื่องความโมโหของตัว 자기를 เอง 사랑하는 마음도 있고요. หรือบางครั้งหลักตัวเอง 자만심 같은 것도 있고 หรือเยอะอิงก็มี 돈을 사랑하는 마음도 있고 และหลักเงินทองก็มี 자기가 높아지고자 하는 마음도 있죠. และเยอะอิงอยากจะอวดตัวก็มี 예, 이런 것들이 하나하나 그분과 동행하면서 말씀과 성령의 능력으로 없어지는 것입니다. สิ่งเหล่านั้นนะครับเมื่อเราใช้เวลาด้วยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะนะครับ 예, ค่อยๆหายไปจากเรา 예, 최고의 목표는 예수님 같아질 때까지. จนถึงชีวิตเราบุคลิกเหมือนพระเยซูคริสต์นะครับ 예, 우리는 이렇게 성령님과 동행합니다. เราดำเนินชีวิตด้วยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 요한복음 14장 16절에서 ยอห์นบทที่146장 14장 16절. ยอห์นบทที่14ข้อที่16 예수님은 내가 이제 떠나는데 내가 너를 고아와 같이 버려두지 않고 다시 올 것이라고 말했습니다. พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะห่างจากพี่น้องและไปสวรรค์ 그러니까 그리고 성령님이 다시 오셨죠. ก็ไม่ความว่าเดี๋ยวประทานพระวิญญาณให้คุณ 우리 거듭난 영 안으로 들어오셨습니다. พระวิญญาณก็เข้ามาในดวงวิญญาณที่ได้บังเกิดใหม่ 그분의 영과 내 영이 하나가 됐어요. ไม่ความว่าดวงวิญญาณของเรากับดวงวิญญาณพระวิญญาณนะครับได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน 예, 누구든지 그리스도 안에 있는 자는 그분과 한 영이라고 말했습니다. มีใครที่อยู่ในพระเยซูเขาเป็นได้วิญญาณเดียวกัน 그분은 성품이 너무나 아름다우신 분이고 พระองค์เป็นคนที่มีบุคลิกที่สวยงาม 능력이 너무 큰 분이시지만 เขาเป็นคนที่มีฤทธานุภาพ 우리 안에 오셔서 그분의 색깔을 죽이시고 우리한테 묻히십니다. แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับคือไม่บังคับเปลี่ยนเรา เขา 그래서 ปรับตัวเอง 예, 우리가 가지고 있는 색깔들을 말씀 안에서 양보해서 없앨 때에만이 그분은 나타나게 되는 거죠. ถ้าเราอยากให้พระวิญญาณที่อยู่ข้างในตัวเองสำแดงออกในชีวิตเรางั้นเราก็ต้องตัดส่วนหนึ่งที่ไม่เหมือนกับบุคลิกของเขาออก 이런 변화의 작업은 우리가 거듭난 순간부터 시작되었습니다. ก็จุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคริสเตียนนะครับจากที่นี่ 그래서 계속 우리를 만들어 가십니다. พระองค์จะเสริมสร้างให้เราขึ้น 예, 염려하는 사람은 염려를 안 하도록 만들어 가시고요. คนที่เครียดทุกวันก็เดี๋ยวใช้เวลากับพระวิญญาณแล้วเขาจะหายเครียด 굉장히 내성적인 사람은 또 외향적으로 만들어 가시죠. คนที่ไม่มีความใจกล้าหาญพระองค์จะให้เขาเป็นคนใจกล้าหาญ 이런 모든 변화의 과정들이 우리 안에서 일어납니다. เมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณนะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี้จะก่อขึ้ 예, น 그것을 우리가 성장이라고 말합니다. อันนี้เรียกว่าการเติบโตครับ 이 성장이라는 것은 การเติบโต 예, 우리 영이 우리 혼과 육을 지배하는 영향력이 커지는 것을 말합니다. ไม่ความว่าเราควบคุมจิตใจของตัวเองความอารมณ์ของตัวเอง 예, 영적 성장이라 그러면 사람들이 어떤 사람들은 의아해합니다. การเติบโตฝ่ายวิญญาณหลายคนเข้าใจผิด 예, มา 성장이라면 점점 커지는 것인가 이렇게 생각을 하죠. เขาคิดว่าการเติบโตนะคะคือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น 예, ใหญ่ขึ้น 조그맣다가 점점 자라가는 것인가 이렇게 생각합니다. หลายคนก็คิดว่าจะตั้งแต่แรกเราได้มีเล็กน้อยแต่ค่อยๆใหญ่ขึ้น 예, 점점 자라가는 것은 맞는데 크기가 자라가는 것이 아니라 영향력이 자라가는 것입니다. แต่การเติบโตของคริสเตียนนะครับไม่ใช่เติบโตในส่วนร่างกายนะครับแต่ว่าเราเติบโตตามบุคลิกครับ 예, เหมือนพระองค์ 금방 거듭난 그리스도에는 정말 놀라운 능력이 안에 있지만 아직 너무 어린아이이기 때문에 คนที่เพิ่งเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับเขาก็ยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณแต่ว่าเขามีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในตัว 예,
그 영 안에는 너무 아름다운 것들이 있지만 혼적인 영역에서 예전의 식대로 계속 행동합니다. เพราะว่าเขายังมีจิตใจเหมือนโลกนะครับที่เขาเคยมีมา 그러나 말씀 안에서 성령 안에서 계속 이 사람이 변모되어 갈 때 แต่ว่าเมื่อเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงในพระวิญญาณและพระวจนะนะครับ 예, 거듭난 그 사람 영에 있는 영향력이 점점 커지는 거죠. งั้นเดี๋ยวทัชเชนบอกว่า 예, 영의 영향력이 점점 커지는 것입니다. ดวงวิญญาณของเขาที่อยู่กับพระวิญญาณนะครับมีอิทธิพลมากขึ้นในชีวิตของเขา 예, 예를 들어서 다른 사람을 용서해야 되는데 용서할 수 없었습니다. ยกตัวอย่างนะครับคือเขาอยากจะอภัยคนอื่น 용서하고 네, 싶지도 아파입니다. 않았어요. เขาไม่อยากอภัย 그리고 용서하려고 해도 계속 실패를 했습니다. เขาตั้งใจอภัยก็ไม่สำเร็จ 그러나 우리가 영적으로 성령님의 도우심을 받아서 변모되어 갈 때 แต่ว่าเมื่อเราได้รับความช่วยเหลือจากพระวิญญาณแล้วเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ 그 사람을 한순간에 용서할 수 있는 능력이 생기는 것입니다. งั้นอยู่ๆก็เราได้ฤทธานุภาพที่อภัยเขาได้ 그러면 어제 용서하지 못할 때와 지금 용서했을 때의 차이는 무엇일까요? งั้นเมื่อวานเราอภัยไม่ได้ แต่ทำไมวันนี้อภัยได้มีอะไรแตกต่างกันนะ 예, ครับ 속 사람 안에 어떤 변화가 일어난 것이죠. สิ่งที่แตกต่างกันก็คือภายในคนนั้น 예, 속 사람이 변함으로 말미암아 행동할 수 있는 능력이 나온 것입니다. ข้างในคนเปลี่ยนจึงวิธีความคิดก็เปลี่ยน 예, 예수님은 우리의 목적을 가지고 오셨습니다. พระเยซูเอาเป้าหมายของเรามาให้ 예, 삶의 목적을 가지고 เขา 오셨습니다. เอาเป้าหมายชีวิตของเรามาให้ 예, 또 예수님은 우리에게 능력을 갖고 오셨습니다. พระเยซูคริสต์เอาฤทธานุภาพมาให้เราด้วย 또 예수님은 우리에게 풍요한 삶을 갖고 오셨습니다. และพระวิญญาณเอาชีวิตที่ครบบริบูรณ์มาให้ด้วย 예, 고린도후서 9장 8절 읽어볼까요? เราจะอ่าน2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 8 ด้วยกันนะครับ2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 8 2 โครินธ์นะครับ 9장 8절입니다. 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 8 นะครับ เราจะอ่านด้วยกันนะครับ 1 2 3 และพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเรือล้น เพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอ ท่านยังจะมีเรือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วยเอเมน 아멘. 하나님께서 우리에게 은혜를 넘치게 주십니다. พระเจ้าเอาพระพรมาให้แบบเต็มล้นเลยนะครับ 예, 모든 것을 언제나 필요한 만큼 จนถึงเราใช้ได้เต็มที่นะครับ พระเจ้าเอาอวยพรให้เรา 가질 수 있게 하셔서 พระองค์ให้เรามีนี้ 선한 일을 넘치게 할 수 있습니다. เพื่อเราทำการดีได้เสมอ 이런 풍요한 삶을 갖고 오셨죠. พระเจ้าเอาชีวิตที่เรือล้มแบบนี้มาให้เรา 예, 이것은 바로 우리가 구원을 받아들일 때 받은 새로운 생명 가운데 있는 능력입니다. อันนี้เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าที่เราได้รับมาช่วงหลับเชื่อพระเยซูคริ 예, สต์ 사도 바울은 나는 복음을 부끄러워하지 않는다고 말했습니다. เปาโลบอกว่าเขาไม่อับอายเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐ 예, 복음은 바로 모든 사람에게 구원에 이르게 하는 능력이라고 말했습니다. แล้วก็เปาโลก็บอกต่อไปว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าที่นำให้ทุกคนถึงความรอดได้ 우리는 이 구원의 메시지를 가지고 자신의 삶을 먼저 변화시키고 เรานะครับเอาข่าวประเสริฐเรื่องนี้มาเปลี่ยนชีวิตตัวเองก่อน 그리고 동시에 다른 사람의 삶을 변화시킵니다. และพร้อมกันนี้นะครับเราก็ช่วยให้คนอื่นก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไป 우리가 살아가면서 그 분야들을 승리해가고 เมื่อเราดำเนินชีวิตที่บนโลกนี้เราก็ต้องขยายแต่ละเรื่อง 그리고 เพื่อชัย 어떻게 ชนะ 승리하는 삶을 살 수 있는지 그들에게 가르칩니다. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยสอนว่าเราทำยังไงจะชัยชนะ 예, 이것은 왕국의 원리입니다. นี่เป็นกฎหมายของแผ่นดิน 예, สวรรค์ 사도 바울이 하나님을 만나고 그리고 그에게 증인이 되었던 것 같이 อย่างที่เปาโลนะครับพบกับพระเจ้าก่อน และได้เป็นสักขีพยานของพระเย 우리가 ซู 복음의 능력을 경험하고 복음의 능력을 다른 사람에게 소개하는 것입니다. เราประสบการณ์เรื่องอำนาจข่าวประเสริฐก่อน และเราแนะนำให้ข่าวประเสริฐให้คนอื่นได้ 예, 우리가 먼저 경험하고 다른 사람에게 전달해 주는 것이죠. เราประสบการณ์ก่อนแล้วสามารถเราก็แบ่งให้คนอื่นได้ด้วย 그래서 여러분은 바로 이 시대 여러분의 세계에 하나님의 편지입니다. เพราะฉะนั้นพี่น้องแต่ละคนที่อยู่ที่นี่นะครับ เป็น
จดหมายในสมัยของคุณ 그래서 하나님은 여러분을 통해서 그분의 영광을 드러내길 원하십니다. เพราะฉะนั้นพระเจ้าอยากจะสำแดงตัวเองผ่านทางชีวิตคุณ 자, 우리 고백합니다. พูดตามนะครับ 나는 ฉัน 하나님의 뻗쳐진 팔이다. 어때? 하나님의 뻗쳐진 팔이다. 꼽혀진 뻗쳐진. 뻗쳐진 예, 팔. 응. 혹시 다른 말이 있나요? 나는 의미가 하나님의 손이다. ข้าพเจ้าเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้า 내 눈은 하나님의 눈이다. สายตาของฉันเป็นสายตาของพระเจ้า 예, 하나님은 여러분이 하나님의 증인이 되길 원하시는 것입니다. 네. 증인이 되길 원하십니다. พระเจ้าอยากให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่เป็นสักขีพยานของพระเยซูคริสต์ 여러분은 여러분만이 가지고 있는 세계 각자가 다르잖아요. 오신 곳도 다르고 พี่น้องแต่ละคนมีสังคมและลูกของตัวเองไม่เหมือนกัน 삶도 다르고 예, 주변에 있는 사람들도 다르죠. บางคนที่อยู่รอบข้างก็แตกต่างกัน 내 주변에 있는 사람들에게 하나님의 편지입니다. เราเป็นจดหมายของพระคริสต์ที่จดไว้กับเพื่อนที่อยู่รอบข้างคุณนะครับ 예, 하나님 우리에게 예수님은 목적을 갖고 오셨고 พระเยซูเอาเป้าหมายมาให้ 예, 살 목적을 주신 것이죠. แล้วก็ให้เรามีเป้าหมายชีวิต 예, 그 목적을 살아낼 수 있는 능력을 주셨습니다. แล้วก็ให้เรามีอำนาจที่ใช้ชีวิตตาม 예, เป้า 바로 หมายนี้ 성령님이 ได้ 우리 ด้ว 안에 ย 오셨죠. 성령님 우리 안에 오셨습니다. เมื่อพระวิญญาณแสดงมา 그리고 하나님은 우리에게 풍요한 삶을 주셨습니다. และพระวิญญาณก็ให้เราใช้ชีวิตที่เหลือล้น 이제 이러한 그것들을 받은 우리가 우리 삶의 주도권을 행사하면서 우리 삶을 만들어가는 것입니다. เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับสามารถสร้างโลกของตัวเองได้ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่พระองค์เตรียมให้ในเรา 예, 하나씩 믿음의 선한 싸움을 싸우는 것입니다. เรานะครับเอาความเชื่อของเรามาจะต่อสู้กับเรื่องนี้ 예, 어떤 분야의 삶에 좋지 않은 일이 일어나게 되면 그것을 고쳐야 될 것은 바로 나입니다. ถ้ามีอะไรที่เหตุการณ์ไม่ดีขึ้นมางั้นเราต้องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนตัวเอง 왜냐하면 하나님께서 이미 능력 있는 삶을 주셨잖아요. เพราะว่าพระเจ้าให้เรามีชีวิตที่มีอำนาจ 그래서 디모데전서 6장 12절은 선한 싸움을 믿음의 싸움을 싸우라고 말합니다. สำหรับ1ทิโมธีบทที่6ข้อที่12นะครับบอกว่าต้องต่อสู้เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ 예, 선한 믿음을 싸우는 것이 무엇일까요? แล้วต่อสู้เกี่ยวกับความเชื่อคืออะไรครับ 예, 곧 영생을 붙들어라라고 말했습니다. แล้วก็เขียนต่อไปว่ายืนยันความรอดของท่าน 예, 선한 믿음을 싸운다는 것은 바로 그리스도 안에 내가 누구이고 무엇을 가지고 있고 무엇을 할 수 있는지를 붙들고 그것을 삶에다가 나타나게 하라는 것입니다. ก็ต่อสู้ในความเชื่อคือไม่ความว่าเราเอาสักขีพยานของพระเจ้ามาปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราได้เป็นจดหมายของพระคริสต์ได้ 예, 디모데후서 4장 7절에 사도 바울은 자기는 선한 싸움을 다 싸웠다라고 말했습니다. แล้วก็บทที่4ข้อที่16ก็เบาโลก็เขียนต่อไปว่า 달려갈 길을 다 마쳤다고 말했습니다. ผมนะครับจะถึงสิ้นสุดทางแล้ว 이제 우리도 우리 선한 싸움을 싸우는 것입니다. ก็เราเองก็เหมือนกันจนถึงเบาโลถึงจุดหมายของเขาเราก็ต้องไปจุดหมายของพระเจ้าที่อยู่ทำกลาง 그래서 내 삶을 하나하나 다스려가면서 다른 사람에게 복음을 전하고 또 그 사람이 승리하는 법을 우리가 가르쳐 주는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราเองก็ปรับตัวเพื่อถึงจุดหมายที่พระเจ้าจัดไว้และเราช่วยเพื่อนเองก็ให้ไปที่นั่นด้วย 예, 그렇게 하려면 우리 속 사람이 계속 변화해야 된다는 것이죠. เพื่อเราไปถึงจุดนั้นนะครับเราก็ต้องปรับตัวและ 예, มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อถึงที่นั่นได้ 예, 생각이 변하지 않는 한 삶은 변하지 않습니다. ถ้าความคิดไม่เปลี่ยนชีวิตก็ไม่เปลี่ยน 생각이 변하지 않는 한 상태도 변하지 않습니다. ถ้าความคิดไม่เปลี่ยนสภาพของคุณก็ไม่เปลี่ยน 상태가 변하지 않는 한 계속 그 자리에 살게 될 것입니다. ถ้าสภาพไม่เปลี่ยนงั้นคุณก็ใช้ชีวิตเดิมๆตลอดไป 그러니까 변화는 필수적입니다. เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตคุณ 변하는 삶이 전진하는 삶입니다. เพราะว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ความว่าชีวิตที่มีการก้าวหน้า 예, 우리 옆 사람 축복하겠습니다. เราอวยพรซึ่งกันและกันนะครับ 예, 변화하는 삶을 사십시오. ใช้ชีวิตที่เปลี่ยน 자, 변화하는 삶을 사십시오. ใช้ชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยน 이것은 대단한 축복입니다. นี่เป็นพระพรของพระเจ้า
자, 그래서 우리가 속 사람이 변해야 되는데 เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการเปลี่ยนในภายในของ 예, คน 그 속 사람은 말씀과 성령으로만 변합니다. แต่ข้างในของคนนะครับเปลี่ยนได้ผ่านทางพระวจนะและพระวิญญาณโดยเฉพาะเลย 예, 말씀을 보면서 여러분이 어떤 삶을 살아야 될지를 볼 수 있습니다. ถ้าเราอ่านพระคำนะครับเรารู้ว่าพระเจ้าจัดลิขิตชีวิตของเรายังไง 여러분이 말씀을 들여다보지 않는다면 ถ้าเราไม่อ่านพระค 여러분이 어떤 삶을 살 수 있는지를 굉장히 한계적으로 볼 수밖에 ำ 없습니다. เราไม่รู้ว่าเราใช้ชีวิตกายขนาดไหนได้ เราต้องเอามุมมองมนุษย์มามองตัวเอง 예, 과거의 경험에 비해서 여러분의 앞날을 측정하겠죠. เราเอาเรื่องอดีตของเรามามองตัวเอง 그러니까 나는 머리가 좋지 않으니까 공부를 이렇게 잘 못할 것이고, เราบอกว่าไม่ฉลาดเราเรียนหนังสือคงไม่เก่ง 나는 돈이 많이 없어서 부자로 살기 힘들고, เราไม่มีตังค์ก็เลยใช้ชีวิตทรมานอย่างนี้ 나는 상황이 이렇게 나쁘니까 앞으로도 어떤 삶을 살 수 있을지 모르겠다라는 생각을 할 수밖에 없겠죠. สภาพแย่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องทำยังไง 그러나 우리가 나눴듯이 예수님은 우리에게 목적 있는 삶, 그리고 능력 있는 삶, 그리고 풍요한 삶을 갖고 오셨습니다. แต่เท่าที่วันนี้ผมแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับว่าพระเยซูเอาชีวิตที่ครบบริบูรณ์เอาชีวิตที่มีฤทธานุภาพเอาชีวิตที่มีอำนาจนะครับ 그래서 과거에 어떤 삶을 살았는지는 상관이 없습니다. เพราะฉะนั้นไม่สำคัญว่าอดีตของคุณชีวิตเป็นยังไงมา 말씀을 들여다보고 여러분의 앞날을 그리십시오. แล้วมองอ่านพระคำของพระเจ้าก่อน แล้วก็มองอนาคตของคุณ 그리스도 안에서 나는 부유한 자이구나. ต้องอ่านว่าเราเป็นคนที่คนมั่งมี 지금 내 통장에 돈이 얼마 있는지는 상관이 없습니다. ไม่สำคัญว่าสมุปจีของเรามีเงินมากแค่ไหน 그리스도 안에서 나는 건강한 자이구나. แต่ในพระเยซูคริสต์เราเป็นคนที่แข็งแรง 예, 과거에 여러분이 연약하게 태어나서 질병에 많이 시달렸다 하더라도 상관이 없습니다. ไม่สำคัญว่าอดีตคุณเป็นคนป่วยมาคนพิการมาไม่สำคัญ 예, 말씀을 들여다보고 여러분의 앞날을 그리는 것입니다. เราเนี่ยอ่านพระวจนะของพระเจ้าก่อน และมองภาพตัวเองตามพระคำของพระ 예, เจ้า 물론 앞날을 그린다고 당장 그렇게 변하는 것은 아닙니다. ไม่ใช่เราอ่านพระคำแล้วชีวิตเปลี่ยนแบบนี้ทันทีนะครับ 왜냐하면 여러분의 속사람이 변하는데 시간이 걸리기 때문이죠. เพราะว่าเราต้องการมีเวลาที่เปลี่ยนข้างในของเราก่อน 예, 여러분이 의식과 무의식이라는 얘기를 알고 계시죠? แต่ละคนรู้ไหมครับ ความรู้นะครับ มีส่วนที่มีสติกับไม่มีสติสอง 예, ส่วน 심리학자들은 우리의 의식 세계보다 무의식 세계가 훨씬 크다고 말합니다. นักวิทยาศาสตร์บอกว่า เรามีสมองที่ไม่มีสติ เย่ ใหญ่กว่าที่มีสติ 예, 마치 빙산의 일각같이 ไม่ 말입니다. ความว่าส่วนที่มีสติเนี่ยแค่มีส่วนเดียว 예, เอง 빙산이 위에 조그맣게 보이지만 밑에 어마어마한 얼음덩어리가 들어있죠. ถ้าเราไปแผ่นดินน้ำแข็งนะครับที่แผ่นดินน้ำแข็งที่เราเห็นได้นิดเดียวเอง แต่ว่าจากข้างในจริงๆนะครับมันลึกมาก 예, 우리 속에는 의식과 무의식이 있습니다. เพราะฉะนั้นในความคิดจิตใจของเรานะครับมี 그래서 ที่ 여러분이 มีสติกับไม่มีสติ 여러분이 만약에 내가 이렇게 살 거야라고 결정했다면 그거는 의식 세계에서 결정이 된 것입니다. ถ้าคุณคิดว่าเราจะใช้ชีวิตแบบนี้งั้นเราเนี่ยครับอันนี้เป็นส่วนที่มีสติ 그러나 무의식 세계는 아직도 옛날 것이 그대로 들어 있어요. แต่ว่าส่วนที่ไม่มีสตินะครับก็ยังคิดเหมือนเดิม 근데 상황이 일어나게 되면 반응은 의식이 하는 게 아니라 무의식이 하게 돼 있습니다. แต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติตามเนี่ยคือมาจากส่วนที่ไม่มีสติ 여러분이 내가 이제 나는 이런 자야라고 고백할 때 그것은 의식 세계에서 결정을 한 것입니다. ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนแบบไหนในพระเยซูงั้นเรานะครับกำลังคิดตามส่วนที่มีสตินะครับ 그래서 그러면 그 잠재의식 우리가 어떻게 변화시키느냐? งั้นเราจะทำยังไงดีส่วนที่ไม่มีสติ 지속적으로 고백함으로 우리가 변화시키죠. อันนี้มีวิธีเดียวคือเราพูดตามเรื่อย 그래서 말씀 고백 기도를 하는 것입니다. ๆเพราะฉะนั้นเราใช้หนังสือสารภาพของคนที่ถูกสร้างใหม่ 예, 말씀 고백 기도를 한다는 것은 เมื่อเราอธิษฐานตามพระคำของเรา 말씀이 말하는 인생을 여러분이 살기로 결정한 것이고 ไม่ความว่าเราตัดสินใจใช้ชีวิตตามลิขิตที่พระเจ้าจัดไว้กับพวกเรา 비록 지금 내게 나타나는 삶이 그렇지 않다 하더라도 แม้ว่าชีวิตจริงวันนี้เนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นก็ตาม 내가 저것을 선택했다는 것을 확증하는 것이고 เรานะครับสำแดงให้โลกนี้รู้ว่าเราเลือกทางแห่งลิขิตนี้ 내가 저거가 될 때까지 양보하지 않겠다는 결단입니다. จนถึงเราถึงที่นั่นเราจะไม่ยอมแพ้ 그래서 계속 고백하는 거죠. เพราะฉะนั้นเราก็พูดเรื่อย
그럼 어느 순간에 나- 성령님께서 도와주십니다. และสักวันหนึ่งที่เราทำแบบนี้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรา 예, 성령님은 우리 도우러 오신 분이죠. พระวิญญาณเป็นผู้ช่วยมาเพื่อช่วยเรา 성령님께서 도와주셔서 이 잠재의식이 한꺼번에 뒤집히는 일이 일어납니다. หลังจากพระองค์ช่วยแล้วนะครับส่วนที่ไม่มีสติเขาเข้าใจทันทีเล 그러면 ย 의식과 무의식이 똑같은 생각을 하게 되죠. นั้นจากนั้นไปนะครับส่วนที่มีสติกับส่วนที่ไม่มีสติ 예 เขามีความคิดเดียวกันความเชื่อเดียวกัน 예, 제가 믿고 있고 믿고자 했던 바대로 생각하기 시작하는 것입니다. สิ่งที่เราเชื่ออยู่แต่เชื่อไม่ได้นั้นเพราะส่วนที่ไม่มีสติ 예, วันห 의식과 นึ่งวันใด 잠재의식, เราเข้าใจได้เลย 예, 의식과 잠재의식이 똑같은 생각을 하게 되면 그렇게 반응하게 되죠. งั้นส่วนที่มีสติกับไม่มีสติเป็นอันเดียวกันแล้วทุกอย่างเปลี่ยนไป 그렇게밖에 생각을 못하게 됩니다. ถ้าอันนี้เรื่องเดียวกันนะครับงั้นคิดแต่ตามนี้เลย 예, 저는 전에 저보다 먼저 갔던 목사님들이 나는 그렇게밖에 생각 못해라고 말을 할 때 처음에 이해가 가지 않았습니다. เมื่อวันหนึ่งเสียพิบัติคนหนึ่งบอกว่าผมเนี่ยทำได้แค่นี้ 예, ดิฉันเข้าใจไม่ได้ 예, 삶에 있어서 염려를 하지 않는다고 그분이 말씀하셨어요. บางคนก็บอกว่าฉันไม่เครียดไม่ห่วงพรุ่งนี้ข้างหน้าเลย 저는 염려가 될 때도 있고 안 될 때도 있고 또 안 하려고 노력하는 그런 시기였거든요. สำหรับดิฉันนะครับบางครั้งผมก็คิดมากแต่บางครั้งก็ไม่คิดอะไรเลย 근데 그분은 염려를 하려도 염려가 안 된다고 말했어요. แต่ว่าคนนั้นอาจารย์คนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมาก 그래서 저도 그분을 바라보면서 계속 염려에 대해서 주님께 맡기기 시작했습니다. แล้วก็หลังจากผมเห็นอาจารย์คนนั้นที่ไม่เครียดแล้วนะครับผมก็ตัดสินใจว่า 근데 저는 ดิฉัน 원래 เองก็ใช้ชีวิตเหมือนเขาดีกว่า 예, 저는 완벽주의자라서 준비를 많이 하는 사람입니다. ดิฉันเป็นคนที่เซนซิทีฟก็เลยเตรียมทุกอย่างไว้ก่อนที่ทำอะไร 그러니까 염려 걱정이 많아요. เพราะฉะนั้นเครีย 많았었어요. ดมากมีความทุกข์ก็เยอะ 그래서 염려를 맡기려고 해도 맡겨지질 않는 거였어요. 그 당시에. ช่วงนั้นอยากจะฝากไว้กับพระเจ้าเรื่องความทุกข์แต่ว่าไม่สามารถฝากไว้ได้ 어느 날 케네세기 목사님 책을 읽게 됐습니다. แต่วันหนึ่งนะครับมีโอกาสที่อ่านหนังสือเคนเนธเฮกินนะครับ 케네세기 목사님이 염려를 맡기던 장면을 말씀하셨어요. หนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าเราเนี่ยฝากความวิตกกังวลให้กับพระเจ้ายังไง 저는 염려를 하나님께 계속 맡기려고 했지만 잘 맡겨지질 않는다고 생각하고 있을 때였습니다. เป็นช่วงเวลาที่ผมพยายามฝากแต่ละเรื่องกับพระเจ้าแต่ฝากไม่สำเร็จ 왜냐면 기도할 때는 다 맡기는 것 같은데 เพราะว่าตอนที่อธิษฐานรู้สึกว่าฝากได้แล้ว 예, 예배당을 떠나는 순간 문 닫고 나가는 순간에 도로 다 가져오는 거예요. แต่ตอนที่ออกจากห้องนมัสการห้องอธิษฐานก็เราก็เอาคืนมาจากพระเจ้าต่อ 그래서 제 마음 안에는 염려는 맡겨지지 않는다라고 생각을 하고 있었어요. ก็เลยในความคิดที่มีสติก็ตกลงว่าเราเนี่ยความวิตกกังวลฝากไว้กับพระเจ้าไม่ได้เลย 근데 그 목사님이 염려를 맡기라는 조그만 소책자를 읽고 있었습니다. แต่ว่าอาจารย์นะครับอ่านหนังสือที่มันเล็ก 예, 저는 노력했지만 잘 안 되고 있을 때요. ๆแบบช่วงที่ผมดิฉันพยายามแก้ตัวเองแต่แก้ไม่ได้ 근데 그 책을 읽다가 แต่วันหนึ่งนะครับอ่านหนังสือแล้ว 예, 하나님께서 할 수 없는 일을 하라고 하시지 않는다라는 말씀을 하셨어요. หนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าพระองค์ไม่ให้คุณทำสิ่งที่ทำไม่ได้ 예. 그 얘기를 듣는 순간에 제 안에 계시가 일어났습니다. หลังจากฟังเรื่องนี้แล้วนะครับดิฉันก็มีความประจ่างแจ้งขึ้นมา 예. 하나님은 우리를 너무나 잘 아시기 때문에 할 수 없는 일을 하라고 하시지 않습니다. พระเจ้ารู้จักเราได้ดีจึงไม่บังคับให้ทำสิ่งที่เราทำไม่ได้ 예, 저는 염려를 맡기려고 했지만 염려가 잘 안 맡겨진다라고 생각하고 있을 때였는데 เป็นช่วงที่ผมคิดดิฉันคิดว่าพยายามไม่วิตกกังวลแต่ว่าไม่สามารถฝากไว้กับพระเจ้าได้ 저는 그 순간 하나님께서 맡기라고 하셨으면 맡길 수 있다라고 제가 받아들이기 แต่ 시작했습니다. หลังจากอ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วนะครับตัดสินใจว่าจะฝากไว้กับพระเจ้า 그전에는 해도 안 된다고 생각을 했고요. ก็ก่อนนั้นนะครับจะคิดว่าพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จ 예, 그 순간 이후로 하나님이 맡기라고 하셨으면 나를 맡길 수 있다라고 접근하기 시작을 한 거죠. แต่หลังจากอ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วรู้ว่าถ้าพระเจ้าให้เราทำแต่ที่ทำได้งั้นฝากได้สิ 제 안에서 무슨 일이 일어난 것입니다. ไม่ความว่าสภาพข้างในจิตใจของตัวเอง 아주 ที่กำเปลี่ยน 순간적인 ไป 것이었습니다. นี่เป็นช่วงเวลาทันทีทันใดนั้น 네, เลย 성령님이 개입하신 것이죠. ไม่ความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วย 왜냐면 저는 맡기고 싶었지만 맡길 수가 없었습니다. เพราะว่าผมเป็นดิฉันเป็นคนที่อยากจะฝากแต่ฝากไม่เป็น 근데 성령님께서 나에게 잘못된 생각, 내가 맡길 수 없다라고 결론진 그 생각을 지적해 주시면서 제가 새로운 계시를 받게 된 것입니다. แต่พระวิญญาณช่วยดิฉัน
พระวิญญาณก็ชี้ให้ผมดิฉันดูว่าความคิดส่วนไหนมีปัญหาเปิดเผยให้แล้วดิฉันสามารถแก้ความคิดนั้นได้วันนั้น 그 ทันทีเลย 이후부터 모든 염려를 맡기 시작했습니다. จากนั้นไปดิฉันความวิตกกังวลทุกชนิดฝากไว้กับพระเจ้าได้ 예, 맡기려고 노력하는 것이 아닙니다. 맡겨지는 것입니다. ไม่พยายามฝากแต่ฝากได้ทันที 이제 아무것도 염려하지 않습니다. เพราะฉะนั้นดิฉันนะครับไม่ห่วงวิตกกังวลอะไรเลย 주변에 있는 사람들이 뭔가 막 염려할 때 เมื่อเพื่อนที่อยู่รอบข้างเขาวิตกกังวล 저는 저걸 염려할 필요가 없는데라고 생각이 듭니다. ดิฉันก็คิดว่านี่เป็นไม่ใช่เรื่องที่วิตกกังวลเลยนะ 왜냐하면 저는 이제 그렇게밖에 생각을 못하는 사람이 돼버린 거죠. เพราะว่าดิฉันกลายเป็นคนที่คิดได้แบบนี้เท่านั้นเอง 예, 그런 조그만 변화들이 제 안에서 수없이 일어났습니다. เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับจะพระเจ้าก็ช่วยให้เรื่องหนึ่งเรื่องใดเรื่อยๆไปในชีวิ 이렇게 ต 우리가 말씀과 성령으로 변모되어 가는 것입니다. ใช่อย่างนี้แหละเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ตามพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 하나님과 여러분 한 사람 한 사람의 관계는 아주 개인적입니다. ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพระเจ้านะครับแต่ละคนไม่เหมือน 우리 성장 수준에 따라서 하나님께서 우리를 다르게 대하십니다. ยิ่งเราโตขึ้นมากแค่ไหนพระองค์ก็ตอบสนองกับคุณไม่เหมือนกับคนอื่น 예, 마치 이게 하나님과의 그 동행하는 삶의 관계이기 때문에 เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของคริสเตียนนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับตัวเอง 예, 관계는 아주 성장 단계마다 다를 수밖에 เพ 없죠. ราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของมันนะครับจะมีวาระของมัน 예, ว่า 마치 부모님이 엄마가 5살짜리하고 교통하는 방식이 다르고 เหมือนคุณแม่คนหนึ่งใช้เวลากับลูกที่อายุ5 ขวบแตกต่างกัน 기대하거나 요구하는 것이 다릅니다. แล้วก็อายุ5 ขวบแค่ฝากไว้ประมาณ 예, 아이가 12살쯤 됐다면은 또 대하는 방식이 다를 것이고 기대하는 바가 다릅니다. ถ้าลูกเราโตมาอายุ12งั้นเราก็ไม่ทำเหมือนตอนที่เขาอายุ5 ขวบ 예, 청년이 돼서 20살이 되면 20살에 합당한 대화와 합당한 기대를 하겠죠. ถ้าเขาอายุ20แล้วคุณแม่ก็หวังตามวัยของเขา 하나님 우리 똑같이 대하시는 것이 아닙니다. ก็พระเจ้าก็ไม่ใช่แต่พระเจ้าไม่ใช่ทำแต่ละคนเหมือนกันนะครับ 그래서 사도 바울은 아무도 판단하지 말라고 말했습니다. เพราะฉะนั้นเปาโลก็บอกว่าไม่ต้องตัดสินใครเลย 예, 우리는 종종 하나님과 개인적인 관계라는 걸 이해하지 못하기 때문에 ก็สำหรับพี่น้องคริสเตียนหลายคนเข้าใจไม่ได้ว่าชีวิตคริสเตียนคือความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา 예, 우리가 같은 기준을 가지고 많은 사람들을 판단하기 쉽죠. จึงก็คนที่ได้รับตำแหน่งในคริสตจักรนะครับเขาตัดสินคนโน้นคนนี้คนนั้น 마치 우리는 세상에서는 둘이 싸우게 되면 누가 먼저 시작했냐가 중요합니다. ถ้าโลกนี้นะครับใครทะเลาะกันงั้นเขาก็พยายามหาต้นเหตุว่าใครทำผิดมากกว่ากัน 그리고 누가 더 많이 잘못을 했나를 따집니다. แล้วก็เปรียบเทียบตัวว่าใครผิดเยอะกว่ากัน 그러나 왕국의 법칙은 그렇지 않습니다. แต่ว่ากฎหมายแผ่นดินของพระเจ้าไม่อย่างนั้น 예, 왕국의 법칙은 더 성숙한 사람이 더 많은 것을 감당해야 되는 것입니다. กฎหมายแผ่นดินสวรรค์นะครับมีใครโตโตมากกว่างั้นคนนั้นเนี่ยต้องแบกภาระเยอะกว่า 예, 세상에서는 더 낮은 곳에 있는 사람이 먼저 잘못했다고 얘기해야 합니다. สำหรับโลกนี้นะครับมีใครเป็นคนที่ตำแหน่งต้อยต่ำกว่างั้นเขาต้องขอโทษกับคนที่อยู่สูงกว่า 왜냐하면 그렇게 하지 않으면 불이익을 당하거든요. เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าทำลายเขา 하나님의 왕국의 법칙은 그렇지 แต่ 않습니다. กฎหมายแผ่นดินสวรรค์ไม่อย่างนั้น 어떤 두 사람 가운데 분란이 있었다면 ถ้า2 คนนั้นทะเลาะกัน 왕국에서는 성숙한 사람이 먼저 손을 내미는 것입니다. งั้นในกฎหมายแผ่นดินสวรรค์นะครับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าต้องเอามือมาขออภัย 예, 성숙한 사람은 그렇게 행할 수 있는 능력이 있거든요. เพราะว่าคนที่ตบโตนะครับเขามีพลังมีอำนาจที่สามารถทำแบบนี้ได้ 예, 그래서 마치 자녀가 10살짜리 자녀와 20살짜리 자녀가 둘이 싸웠다고 치면 ถ้าลูกที่อายุ10 ขวบกับ20 ปีทะเลาะกัน 부모님이 누가 더 많이 잘못을 했냐를 따지지 않을 것입니다. งั้นคุณแม่คงไม่ถามว่าใครผิดมากกว่ากัน 예, 동생에게는 왜 언니한테 대들었냐고 말하겠죠. คงถามกับน้องอายุ10 ขวบคงคุณแม่บอกอย่างนี้ว่าทำไมต่อสู้กับพี่ขนาดนี้ 예, 성숙한 언니에게는 너는 언니가 돼서 동생을 잘 돌보고 보살펴주지 못했냐고 야단을 칠 것입니다. งั้นถ้าแม่นะครับบอกกับลุงพี่ที่อายุ20บอกว่า 이것이 คุณเนี่ยโต 개인적으로 มา 대하는 ขนาด 것이죠. นี้ทำไมทำตัวแบบนี้ให้กับน้อง 예, 여러분이 이것을 안다면
주님과 개인적인 관계를 만들어가는 데 굉장히 도움이 될 것입니다. งั้นถ้าพี่น้องที่อยู่ที่นี่ถ้าเข้าใจเรื่องนี้นะครับงั้นคุณก็ไม่กังวลว่าทำไมพระเจ้าให้เขาอะไร ไม่ให้อะไรคุณจะไม่กังวล 예, เลย 어떤 사람에게는 허락되어진 것이 다른 사람에게는 허락되어지지 บาง 않습니다. เรื่องที่พระองค์อนุญาตบางเรื่องนะครับพระเจ้าไม่อนุญาตก็มี 예, 우리 목사님이 크리스찬이면서 불신자인 저와 결혼을 했습니다. ช่วงที่อาจารย์ใหญ่ก็สามีของดิฉันนะครับช่วงที่เป็นคริสเตียนเขาแต่งงานกับดิฉันที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียนในช่วงนั้น 근데 우리 딸이 나이가 많이 들어서 결혼하기 전에 이제 결혼 상대를 찾고 있었죠. 네. 우리 딸이 나이가 많이 들어서 결혼 상대자를 찾고 있을 때였습니다. เด้มันช่วงเวลาที่ลูกสาวของผมนะครับลูกสาวของดิฉันพยายามหาเจ้าเบ่าว 근데 교회에 별로 이렇게 이렇게 잘난 것 같은 청년들이 없고 하니까 밖에 눈을 돌리기 시작했습니다. ในคริสตจักรนะครับไม่มีหนุ่มๆที่แต่งงานกับลูกสาวของดิฉันได้ก็เลยลูกสาวนะครับกำลังจะมองข้างนอกคริสตจักร 예, 성경에서는 믿지 않는 자와 멍에를 같이 하지 말라고 말하고 있습니다. สำหรับพระคัมภีร์บอกว่าไม่ต้องแบกเอกด้วยกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า 예, 그래서 크리스찬이 크리스찬과 결혼하는 것이 마땅하죠. คริสเตียนนะครับควรจะแต่งงานกับคริสเตียน 근데 그 당시에 약간 유혹이 왔습니다. แต่ช่วงนั้นนะครับลูกสาวของผมก็จะโดนหลอก 그리고 จากพยาบาล 저한테 물었습니다. แล้วก็ถามกับดิฉันว่า 아빠는 예수 안 믿는 엄마랑 결혼해서 엄마랑 사역도 잘하고 이렇게 같이 잘 살고 있지 않냐? ก็ตอนนี้เนี่ย 물었습니다. ทางพ่อกับแม่รับใช้อย่างดีมาก แต่เมื่อก่อนแม่เนี่ยก็ยังไม่เชื่อพระเยซู แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันผลดีมากเลย แต่ดิฉันก็เป็นอย่างนี้ได้ไหม 예, 그래서 제가 얘기했습니다. 아빠는 그때 아는 게 별로 없었어. แต่ดิฉันก็บอกกับลูกว่าช่วงนั้นคุณพ่อไม่รู้จักพระคำอะไรมากมาย 그래서 하나님의 은혜가 역사한 것이다. จึงพระคุณของพระเยซูทำงานไหน 그러나 너는 너무 많이 알고 있다. แต่ลูกคุณรู้จักพระคำเยอะขนาดนี้ 네가 지금 불신자랑 결혼한다는 것은 불신앙을 선택하는 것이지. ถ้าคุณแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อไม่กว่าว่าเราจะเลือกทางแห่งไม่เชื่อ 불신앙의 선택에는 반드시 결과가 있다. ถ้าเราเลือกทางแห่งไม่เชื่องั้นจะมีผลของมันด้วยเช่นกัน 예, 이렇게 같은 일이라 하더라도 누군가에는 허락되어진 것이 누군가에는 허락되지 않는 경우가 있습니다. เพราะฉะนั้นแม้ว่าเป็นเรื่องเดียวกันก็ตามบางเรื่องพระองค์อนุญาตบางเรื่องพระองค์ไม่อนุญาตกับเขาเพราะการเติบโตของพวกเขา 저는 지금 여러분이 하나님과 개인적인 관계로 신앙생활을 하고 있다는 것을 강조하고 있습니다. เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับดิฉันอยากจะให้พี่น้องเข้าใจว่าชีวิตคริสเตียนคือชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับคุณเองโดยเฉพาะ 예, 하나님께서는 각 사람의 수준에 따라 다르게 대하십니다. เพราะว่าพระเจ้าทำงานไม่เหมือนตามการเติบโตของพี่น้อง 그래서 사도 바울은 아무도 판단하지 말라고 말했어요. เพราะฉะนั้นเปาโลก็ย้ำอีกหนึ่งเราว่าไม่ตัดสินใครเลย 예, 예수님이 올 때까지 아무도 판단하지 말라. จนถึงพระองค์จะแสดงมาใหม่ไม่ต้องตัดสินใครเล 예, ย 하나님만이 그 사람의 수준을 정확하게 알고 판단하실 수 있는 분이라는 거죠. เพราะว่าพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นรู้ว่าการเติบโตแต่ละคนนะครับถึงขั้นตอนไหน 하나님 외에 어느 누구에게도 다른 사람을 판단하는 능력은 없습니다. คือคริสเตียนนะครับไม่มีใครที่ตัดสินชีวิตผู้อื่นได้เลยพระองค์ยังไม่ให้ไม่อนุญาต 그래서 사도 바울은 아무도 판단하지 말고 เพราะฉะนั้น 오히려 เปาโลก็บอกว่าไม่ตัดสินใคร 예, 오히려 다른 사람에게 걸림돌이 되지 않도록 조심하라고 말했습니다. แต่ทำตัวให้ดีเพื่อเราไม่ใช่ให้คนอื่นล้ม 예, 지금 우리가 이 속사람이 변화하면서 점점 더 우리가 삶이 달라지고 상태가 달라지는 걸 지금 함께 나누고 있습니다. กำลังเราเรียนรู้ว่าชีวิตคริสเตียนชีวิตยังไงเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเพื่อก้าวไปอีกขั้นตอนหนึ่งใช่ไหม 예, ครับ 고백을 계속 해야 되는 이유가 바로 말씀을 내가 알지만 받아들였지만 완전히 잠재의식까지 같은 생각을 할 수 있기 위해서 우리가 하는 것이라고 말씀드렸습니다. และเพื่อได้การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับบอกว่าเราภาวนาพระคำของพระเจ้าสำคัญยังไงในชีวิต 예, มีความคิดที่มีสติ แต่ว่าเราเพื่อเปลี่ยนส่วนที่ไม่มีสติเราต้องพูดเรื่อยๆเพื่อพระวิญญาณช่วยในช่วงนั้น 예, 제가 하나님 말씀을 따라서 염려를 맡기고 싶었지만 제 힘으로 안 될 때 성령께서 결국은 저에게 개입하셔서 그 염려를 맡길 수밖에 없는 상태로 만들어 주셨죠. เมื่อกี้ก็ดิฉันก็ยกตัวอย่างนะครับช่วงสภาพที่ผมทำไม่ได้
ทันทีทันใดนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ผมสามารถอภัยได้ใช่ไหมครับ 여러분이 어떤 삶을 살고 싶은지 선택은 여러분이 먼저 해야 되는 것입니다. เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกทิศทางชีวิตก่อนว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน 그러나 한 번은 두 번 시도해서 잘 안 될 수 있어요. แต่ว่าเราพยายามใช้ชีวิตตามอย่างที่พระคำบอกไว้ 그러나 แต่ 여러- คงไม่สำเร็จทันที 그러나 여러분이 이렇게 살고 싶은 마음이 확고하다면 성령께서 개입하셔서 계시를 주실 것입니다. ถ้าคุณมีจิตใจที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆนะครับงั้นวันหนึ่งนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยคุณเพื่อใช้ชีวิตแบบนั้นได้เลย 그러면 여러분은 이 상태에서 살다가 이 상태로 옮기는 것입니다. งั้นเมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับถ้าพระวิญญาณช่วย คุณจะเข้าไปชีวิตอีกระดับหนึ่งที่อยู่เบื้องบน 그래서 말씀의 고백의 중요성은 거듭난 그리스도인으로서의 여러분이 어떤 생각을 해야 되는지를 확고하게 하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดตามพระคำของพระเจ้า พูดตามพระวจนะของพระเจ้านะครับทำให้ส่วนที่มีสตินะครับ ให้รู้ว่าเราอยากจะไปทางไหน 예, 여러분이 변화되는데 또 한 가지 중요한 것이 있습니다. 그것은 바로 방언기도입니다. แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อคุณได้รับการเปลี่ยนใหม่นะครับ มีอุปกรณ์หนึ่งเรียกว่าภาษาแปลก 예, 말씀을 여러분이 알아야 그걸 그리고 그걸 붙잡을 수가 있겠죠? ๆต้องมีพระวจนะก่อนที่คุณเห็นภาพที่ถูกต้องได้ใช่ไหมครับ 그걸 붙잡은 곳에 이룰 수 있도록 도와주는 것이 หลัง 성령님이신데요. จากเราเยื่อพระวจนะแล้วคนที่ช่วยให้ถึงที่นั่นคือหน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령님이 우리 안에서 활성화될 때 역사를 많이 하십니다. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวในเราได้งั้นพระองค์ก็ทำงานได้ง่าย 우리 안에 있는 성령을 활성화하시기 가장 좋은 것이 방언입니다. แต่ว่าวิธีการเคลื่อนไหวในเรากับพระวิญญาณนะครับ อุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดคือภาษาแปลก 예, 물론 우리가 말씀을 선포할 때도 우리 성령이 역사하시죠. ๆเมื่อเราพูดตามพระวจนะก็พระวิญญาณทำงานเช่นกั 우리가 น 찬양과 경배할 때도 성령이 역사하십니다. เมื่อเรานมัสการพระเจ้าก็พระวิญญาณทำงานเช่นกัน 그러나 방언을 우리가 할 때 우리 속사람이 강건해집니다. แต่ว่าเมื่อเราพูดภาษาแปลกๆนะครับ เราก็เคลื่อนไหวในเรา 방언을 여러분이 받으셨다면 방언을 많이 활용하셔야 합니다. ถ้าคุณได้รับภาษาแปลกๆนะครับงั้นคุณควรจะใช้มัน 그것은 여러분이 삶이 변화하는데 굉장히 중요한 일입니다. เพราะว่านี่เป็นอุปกรณ์ที่เพื่อได้รับการเปลี่ยนในชีวิตของคุณ 만약에 여러분이 방언 기도를 많이 하고 있는데 여러분이 복음을 전하고 양육하는 사람이 방언을 받고도 방언을 잘 하지 못한다면 สมมติถ้าคุณพูดภาษาแปลกๆได้ แต่คนที่สอนพระคัมภีร์คนที่เรียนพระคัมภีร์จากคุณเขาพูดภาษาแปลกๆไม่ได้ 그들이 방언을 잘 할 수 있도록 도와주는 방법이 있습니다. งั้นเรามีวิธีที่ทำให้พวกเขาพูดภาษาแปลกๆได้ดีนะครับ 예, 매일매일 방언을 같이 하는 것입니다. ก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือพูดภาษาแปลกๆด้วยกัน 한 ทุกวัน 하루에 30분이라도 ประมาณวันละครึ่งชั่วโมง 예, 그 사람 혼자 방언하기 힘드니까 ถ้าเขาพูดภาษาแปลกๆ 예, คนเดียว 같이 ยาก 만날 수 있으면 만나서 하는 것이고요. งั้นเรานัดพบกันเขาและพูดภาษาแปลกๆด้วยกัน 만나지 못한다면 여러분 요새 핸드폰으로 같이 영상으로 볼 수 있잖아요. ถ้าพบกันไม่ได้ เราก็เปิด SNS เย่ แล้วก็คุยกันได้ทาง 예, หน้าจ 시간 อ 정해놓고 30분씩 기도를 하는 것입니다. แล้วก็นัดเวลาแล้วเราอธิษฐานพูดภาษาแปลกๆด้วยกันทางโทรศัพท์ 그렇게 한 두세 달 정도 같이 해주면 그 사람은 방언 기도를 잘하는 사람이 됩니다. ถ้าเราทำแบบนี้2-3 เดือนนะครับยังไงก็เขาได้เป็นคนที่พูดภาษาแปลกๆเก่งเลย 예, 방언의 은사는 기도 언어입니다. ก็ภาษาแปลกๆนั้นเป็นของประธานไฟวิญ 예, ญาณ 방언을 받아놓고 쓰지 않으면 소용이 없어요. แม้ว่าเราได้รับของประธานแต่ไม่ใช้งั้นไม่มีประโยชน์เช่นกั 정말 น 방언을 받고 방언을 많이 말하다면 많은 계시가 일어납니다. งั้นยิ่งพูดเยอะยิ่งได้ความประจักษ์แจ้งมากกว่าเดิม 예, 그리고 방언을 말하게 되면 다른 은사들도 열리기 시작해요. ถ้าเราพูดภาษาแปลกๆนะครับของประธานอย่างเงินก็พระเจ้าเปิดเผยให้ด้วย 그리고 방언은 처음 받고 나면 어느 지경까지 굉장히 건조한 시기를 거쳐야 합니다. แต่ว่าช่วงที่เราพูดภาษาแปลกๆนั้นนะครับมีช่วงหนึ่งที่มันแห้งแล้ง 예, 방언을 받기 전에는 뭐 받으면 대단할 줄 알았는데 เมื่อเราคิดว่าถ้าเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดภาษาแปลกๆแล้วทุกอย่างเปลี่ยนเลยเหรอ 예, 막상 받고 보니까 방언을 할 때 다른 생각도 자꾸 들고 แต่ว่าหลังจากเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดภาษาแปลกๆแล้วแล้วก็พูดภาษาแปลกๆด้วย ความคิดก็คิดไปด้วย 예, 그 재미가 없죠. ก็รู้สึกไม่สนุกเลย 이 기도하는데 무슨 소용이 있나 하는 생각도 듭니다. ถ้าเราพูดอธิษฐานแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์ด้วยเหรอ 그러나 그 과정을 거쳐가야 됩니다. แต่ว่าเรานะครับต้องผ่านช่วงนั้นไป 계속 방언을 하게 되면 여러분 영의 개성이 활성화돼서 ถ้าเราพูดไปเรื่อยๆนะครับเราวิญญาณของเรานะครับเคลื่อนไหวด้วยกับพระวิญญาณ 예, 그 다음 단계는 방언의 효과를 몸소 누리게 됩니다. แล้วก็จากขั้นตอนหนึ่งขึ้นไปนะครับเราประสบการณ์เรื่องประโยชน์ของภาษาแปลกๆเลย 예, 그때는 하지 말래도 하게 돼 있어요.
네. 그때는 하지 말라도 하게 돼 있어요. 어. 방언. ถ้าเราถึงขั้นตอนนั้นนะครับ มีคนห้ามพูดก็เราก็พูดไปเรื่อยๆเพราะรู้ประโยชน์ของมัน 네, 방언을 시작하면 우리 영 안에 있는 영이 활성화되면서 เมื่อเราพูดภาษาแปลกๆนะครับ วิญญาณของเราก็เคลื่อนไหว 예, 성령의 실제를 느끼게 됩니다. และเราสัมผัสว่า 예. พระวิญญาณมีจริง 그러나 방언을 받고 그 건조한 시기를 반드시 거쳐야만 แต่ 됩니다. ว่าเราก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องผ่านช่วงแห้งแล้งที่มีความคิดก็ขึ้น 이 방언은 너무 능력이 있는 것이어서 ภาษาแปลกๆนั้นนะครับ จริงๆแล้วมีฤทธิ์อำนาจ 정말 사단의 공격이 많습니다. ก็พยามารก็ 예. ตั้งใจให้พี่น้องคริสเตียนไม่พูด 예, 사단의 공격이 다른 게 아니라 이 병언에 대해서는 변론이 너무 많아요. คือไม่ความว่าเพื่อเราพูดได้แล้วมีความคิดหลายส่วนที่ต้องทิ้งออกไป 받은 사람도 의심을 많이 갖게 됩니다. เพราะว่าคนที่ได้รับพูดภาษาแปลกๆก็เขาก็สงสัยและมีคนด่าเขาด้วย 그러나 방언은 정말 우리에게 너무나 유익한 기도 언어입니다. แต่รู้ไหมครับภาษาแปลกๆเป็นภาษาที่ครบบริบูรณ์ 여러분이 이 말씀을 고백하고 เมื่อคุณพูดตามพระวจนะ 예, 방언을 지속적으로 말한다면 และถ้าพูดภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่อยๆไป 여러분의 삶이 전진할 것을 저는 보장합니다. งั้นดิฉันเองก็รับประกันว่าการก้าวหน้าชีวิตของคุณยิ่งใหญ่ขนาดไหน 왜냐하면 ได้ 하나님의 말씀이 그렇게 말하고 있고 เพราะว่าเราพูดตามพระวจนะ 제가 경험했고 และดิฉันเองก็ประสบ 제 การณ์ 주변에 있는 사람들이 그렇게 다 변하고 있기 때문입니다. และพี่น้องที่อยู่กับดิฉันก็ชีวิตเปลี่ยนไปตามนั้นเลย 예, 우리가 알지 못하는 방언을 말할 때 เมื่อเราพูดภาษาแปลกๆที่เราไม่เข้าใจ 이건 사람이 알아들을 수 있는 언어가 아니죠. บางภาษาที่คนไม่สามารถเข้าใจได้ 내 안에 있는 성령의 도움을 받아서 แค่อธิษฐานที่เราได้รับความช่วยเหลือจากพระวิญ 내가 ญาณ 알지 แล้ว 못하는 비밀을 하나님과 말하는 것입니다. เราพูดความจริงที่เราไม่เข้าใจแต่พูดได้ตามพระวจนะของ 방언을 말하게 성령 되면 버리수. 우리 자신을 세우게 됩니다. ถ้าเราพูดภาษาพระวิญญาณนะครับ เราเติมเต็มตัวนายเรา 예, 마치 여러분이 배터리를 차지하듯이 여러분이 방언을 말할 때 여러분의 속사람이 강건하게 채워집니다. เมื่อพูดภาษาแปลกๆนั้น เราก็เข้มแข็งขึ้น 그 사도 바울은 내가 너희 모두보다 방언을 더 많이 말하는 걸 자랑한다라고 했습니다. สำหรับเปาโลก็บอกว่าข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆมากกว่าทุกท่านจึงขอบคุณพระเจ้า 예, 그러니까 기도의 언어로서의 방언은 많이 말하라는 거죠. เพราะฉะนั้นภาษาแปลกๆนั้นนะครับ ควรจะพูดเยอะๆนะครับ 그러나 또 사도 바울이 통역이 없으면 방언을 공중에서 하지 말라는 얘기는 แต่ว่าบางครั้งเปาโลก็บอกว่า ถ้าไม่มีผู้แปลไม่ต้องพูดภาษาแปลกๆไม่ความว่า 그것은 개인 기도 시간의 언어를 말하는 것이 아닙니다. เขาไม่ใช่พูดถึงเรื่องคุณอธิษฐานส่วนตัวกับพระ 예, เจ้า 성령 충만한 예배를 드리다가 어떤 사람이 감동이 있어서 나와서 방언을 하면 누군가가 통역이 와서 통역을 하면 그게 예언 같아지는 거거든요. ก็ช่วงที่นมัสการนะครับ มีคนที่พูดภาษาแปลกๆอยากจะขึ้นเวทีและพูด แต่ว่าไม่มีคนแปลนั่นจะมีความหมายอะไรบ้าง 그런 경우에는 통역하는 자가 교회에 없으면은 방언을 나가서 말하지 말라는 얘기입니다. ก็เลยบอกว่าช่วงนั้นแหละที่เรานมัสการด้วยกันไม่มีผู้แปลภาษาแปลกๆงั้นไม่ต้องขึ้นมาพูดอะไร 예, 제가 이 시간에 마지막으로 여러분에게 당부합니다. ดิฉันนะครับจะพูดคำสุดท้ายกับพี่น้องนะครับ 새롭게 방언을 말하는 것을 작정하시고 한번 그 시간을 내서 한번 해보시기 바랍니다. ต้องตัดสินใจพูดภาษาแปลกๆจัดเวลาให้พูดภาษาแปลกๆพร้อมกับเพื่อน 예, 영적으로 놀랍게 전진하는 것을 경험하실 งั้น 것입니다. คุณประสบการก้าวหน้าของตัวเอง 예, 오늘은 우리 여기까지 하고 오늘 밤에도 여러분 주무시면서 성령께서 여러분 심령 안에 말씀하시고 또 꿈으로 함께 하시고 할 것을 기대합니다. ค่ำคืนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้นะครับเมื่อเราลึกถึงพระวิญญาณที่อยู่ท่ามกลางเราพระองค์จะให้มีนิมิตใหม่ มีกำลังใหม่ มีความประจักษ์แจ้งใหม่กับพี่น้องที่อยู่ที่ 여러분이 นี่นะค 집에서 รับ 혼자 자는 시간보다 이렇게 우리가 함께 모일 때 성령님은 운행하십니다. เมื่อเราอยู่ด้วยกันนะครับพระวิญญาณก็ทำงานในเรา 예, 다 여러분이 말씀과 성령 안에서 성장하셔서 ขอให้พี่น้องได้รับการเติบโตผ่านทางพระวจนะและพระวิญญาณ 예, 속사람이 변화하셔서 เพื่อได้รับการเปลี่ยนในภายในของตน 변화하고 또 변화해서 และเปลี่ยนและได้รับการเปลี่ยนใหม่ 여러분의 삶의 전진이 모든 주변 사람에게 보여질 만큼 เพื่อการก้าวหน้าพี่น้องที่อยู่ที่นี่สามารถโลกนี้มองเห็นได้ 예, 오늘 밤에 중요한 그 계기가 될 것을 기대합니다. คืนนี้นะครับ พระเจ้าจะทำงานในพี่น้องนะครับ 예, 예수 이름으로 축복합니다. พระเจ้าอวยพรนะครับ
감사합니다. ขอบคุณมากครับ